สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาถ้าคุณผู้ชมได้ไถฟีดใน TikTok นะครับก็อาจจะเห็นคลิปหนึ่งนะเป็นคลิปของไรเดอร์สู้ชีวิตนะครับก็ถือว่านะเป็นคอนเทนต์นะฮะที่อยู่บนโลกออนไลน์ที่ทำให้เห็นว่าชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยจะต้องสู้ขนาดไหนนะครับเหนื่อยฮะออกไปส่งของทำงานหนักนะกลับมาปรากฏว่ากลับมาที่บ้านเจอภรรยาไม่ทำอะไรนอนอยู่นั่นแหละครับแล้วก็ที่สำคัญอยากกินเฟรนช์ฟรายอยากกินของแพงห้องก็รกเต็มไปหมดเลยนะครับปรากฏว่าคลิปนี้พอออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยคอมเมนต์ถ้าจำกันได้เนี่ยทัวร์ลงหนักมากโดยเฉพาะไปลงหนักฝั่งของผู้หญิงก็คือฝั่งของแฟนหรือภรรยาลงหนักมากๆคุณผู้ชมครับ engagement ยอดดีมากๆยอดวิวนี่เป็น10 ล้านเลยนะฮะคุณผู้ชมนั่นเป็นจุดเริ่มต้นครับของจุดที่ครอบครัวนี้บอกว่าไม่ไหวแล้วปรากฏว่าสิ่งที่ทุกท่านเห็นในโลกออนไลน์นะครับก็เคยเตือนกันมาตลอดนะว่าถ้าเราเห็นบางอย่างเราอย่าไปเชื่อทั้งหมดครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับที่ตอนนี้เจ้าตัวออกมาบอกนะครับว่าที่เห็นคอนเทนต์ต่างๆใน TikTok ของเขาเนี่ยมันถูกเขียนขึ้นมาเป็นสคริปต์ถูกสร้างขึ้นมามีบริษัทหนึ่งเอเจนซี่นะครับติดต่อเข้ามาบอกว่าให้ทำแบบนี้ให้พูดแบบนี้ให้จัดห้องรกๆแบบนี้และให้เขียนพล็อตเป็นแบบนี้ผู้ชายออกไปทำงานผู้หญิงไม่ทำงานเพื่อเรียก engagement นี่แหละครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์และวันนี้เขาขอออกมาร้องขอความยุติธรรมเพราะว่าเงื่อนไขของเอเจนซี่นี้ที่มีการคุยกันตอนแรกก็คือมีการแบ่งรายได้กันนะครับเอเจนซี่ได้ไป 80% เขาได้ 20% และยังมีข้อห้ามกฎต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นห้ามรับของบริจาคใดๆทั้งสิ้นไม่ได้แต่มันมีจุดแตกหักคุณผู้ชมที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ละและต้องออกมาพูดความจริงจุดแตกหักนั้นคืออะไรยังไงเดี๋ยววันนี้จะไล่เรียงทีละประเด็นให้คุณผู้ชมได้รับทราบว่าเขาไปเริ่มต้นอยู่ในวงจรนี้ได้อย่างไรเอเจนซี่พูดอย่างไรให้ความเป็นธรรมกับเอเจนซี่ด้วยนะครับเพราะเราก็มีข้อมูลและติดต่อไปทางเอเจนซี่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันทีละประเด็นและตรงนี้ก็อาจจะเป็นวิทยาทานนะเป็นอุทาหรณ์ให้กับใครอีกหลายคนที่ใช้โซเชียลมีเดียใช้โลกออนไลน์ขอต้อนรับก่อนนะครับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนและอ้างว่าตัวเองเนี่ยถูกเอเจนซี่จ้างและห้ามทำนู่นทำนี่นะครับคุณผู้ชมครับคุณบิ๊กนะฮะไรเดอร์มากับคุณสาเป็นแฟนครับสวัสดีครับส่วนซ้ายมือของผมนะครับในแง่มุมของกฎหมายทนายเจมส์นะฮะทนายนิติธรแก้วโตนะครับสวัสดีครับทนาย สวัสดีครับผมและนั่งข้างๆทนายเจมส์นะฮะนี่คือครีเอเตอร์และอินฟลูเอนเซอร์นะครับคุณทิวลิปกัญญาภักดิ์นะครับสวัสดีครับคุณทิวลิปครับขอบคุณทั้ง4ท่านนะฮะที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าตอนเนี้ยaccount ของเรา TikTok เนี่ยโดนเอเจนซี่ล็อกไปแล้วเหรอฮะโดนแฮกไปครับโดนแฮกหรือโดนล็อกเอาให้แน่โดนแฮกแล้วเขาก็ปิดช่องใช่เฉพาะผู้ติดตามที่จะเห็นช่องได้โอเคเอางี้ผมถามเป็นส่วนตัวถามทีละข้อนะถามทีละข้อนะเอาข้อแรกก่อนนะย้อนกลับไปเลยอาชีพหลักๆจริงๆของเราคืออะไรเป็นไรเดอร์ครับวิ่งไรเดอร์ส่งอาหารทั้งคู่เลยครับเป็นไรเดอร์ทั้งคู่ใช่ค่ะแล้วก็เลี้ยงลูกสลับกันวิ่งสลับกันดูแลลูกโอเคนั่นคือชีวิตจริงของเราใช่ครับแต่คลิปที่มันโด่งดังที่มันเป็น10 กว่าล้านวิวเนี่ยมันก็มาจากอาชีพเราตรงนี้ถูกต้องไหมครับอันนี้มันมีจุดเริ่มต้นก่อนหน้านั้นก็คือวันนั้นแฟนผมขอไปวิ่งทั้งวันให้ผมดูลูกทั้งวันแล้วเขาเจอเหตุการณ์ที่ว่าหนูจะเล่าเลยให้พี่รับเล่าเลยเจอเหตุการณ์ที่ว่าเจอลูกค้าคนจีนเขาปาเงินใส่แฟนผมโอเคแฟนผมก็เลยถ่ายรูปมาที่เงินหล่นตามพื้นครับให้ผมดูว่าเจอแบบนี้มันก็เฟลเหมือนกันอันนี้คือชีวิตจริงถูกต้องไหมใช่ครับแล้วเขาก็ลงใน TikTok ช่องเขามันก็เลยเป็นฟีดขึ้นมาโอเคงั้นเราไปดูคลิปนี้กันนะครับไปครับที่มีจะเป็นบทเรียนที่ดีและมีนี่นะฮะในคลิปจะเขียนว่ามันเหนื่อยมันกดดันนะงานบริการเนี่ยลูกค้าโยนตังค์ให้เราก็ต้องเก็บอย่างนี้เหรอฮะใช่ค่ะเขียนแค่นี้สิ่งที่แฟนผมเจออันนี้หนูระบายไม่คิดว่ามันจะแมสหนักมากค่ะโดยจุดเริ่มต้นคือคลิปนี้ใช่คือคลิปนี้งั้นเราสั้นๆได้ไหมวันนั้นเกิดอะไรขึ้นก็คือวันนั้นหนูได้รับงานผ่านแอปนะคะแล้วก็มีทั้งหมดพ่วง3 งานค่ะ
แล้วก็มีงานหนึ่งเป็นคนจีนค่ะ ก็คือพิมพ์มาในแชทว่าแบบว่าคือจะฝากซื้อของก็คือแยกนอกเหนือจากที่ในออเดอร์ค่ะ โอเค ก็คือหนูก็เลยบอกว่างั้นหนูขอคิดเพิ่มได้ไหมเพราะว่าหนูต้องแวะแล้วหนูมีออเดอร์พ่วงด้วย ครับ ก็เลยได้คุยกับเขาแล้วเขาก็บอกว่าโอเคในแชทคือโอเคทุกอย่างเลยค่ะพอไปถึงจริง ๆ ส่งออเดอร์เขาไม่พอใจ เพราะว่าหนูบวกราคาให้เขาคือทั้งค่าส่งแล้วก็ค่าอาหาร แล้วก็ค่าของที่เขาฝากซื้อค่ะ แล้วก็เป็นค่าส่งที่หนูค่าซื้อแยกอะค่ะที่ห ครั นู บ คิดเขาเพิ่ม 30 บาท ทั้งหมดมัน 300 กว่าบาทตอนนั้นหนูก็เลยกดเครื่องคิดเลขให้เขาดูค่ะ ครับ เขาก็เหมือนไม่พอใจคือเขามีแบงค์200 อย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็ยื่นมาให้หนูก่อน ครับ ก็ยื่นมาทีนี้หนูก็เลยให้เขาดูอีกทีว่ามันเป็นเท่านี้นะอะไรเงี้ยค่ะว่ามันไม่พอมันไม่ครบอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยโยนแบบปลาใส่หนูแล้วก็คือหนูก็อึ้งเลยค่ะตอนนั้นแบบว่าไม่เคยเจอเพราะงานแรกของวันด้วยค่ะ อืม ใช่ เขา แล้ว ปาเงินอย่างนี้เหรอ ใช่ค่ะแบบว่าทำปลาใส่หนูเลยค่ะ แล้วเป็นผู้หญิงด้วย เป็นคนจีนผู้หญิง ปาใส่เรา ใช่ค่ะปลา แล้วเขา ป เดิ ลาน ไปเลย ใส่หน้าอกก็คือไม่พอใจเดินไปเลยค่ะ หนูยืนอยู่ตรงนั้นเป็นพักถ้ามีพี่ไม่แน่ใจน่าจะมีพี่เขาเห็นอยู่ค่ะ แบบว่าคนแถวนั้นที่เขาอยู่ อ่าฮะ ใช่ค่ะ ดีที่ว่าตังค์ไม่ล่วงไปในท่อ ใน ด้ ท่ วย อ อะไร มันมี เงี้ย ท่อตัวนี้ ใช่ ทนายเจมส์ ค่ะ เนี่ยคุณทูลิปเห็นไหมอันนี้ อย่าง ตัวนี้ นี้ ไม่ได้ลงไป แล้วเราก็ต้องก้มไปเก็บ ใช่ เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่ละ ใช่ทำไมไม่เห็นคุณค่าของเงินไทยหรออะไรประมาณเนี้ยค่ะ แบบก็เลยหนอยนิดนึงวันนั้นงานแรกด้วยก็คืองานแรกของมันนะพี่มันทำให้เรารู้สึกแบบว่าบั่นทอนไปหลายวันเลยนะคะ เจอเหตุการณ์แบบนี้เพราะไม่เคยเจอเหมือนกัน เราก็เลยตัดสินใจถ่ายภาพนี้แล้วก็โพสต์ ใช่ค่ะ แล้วก็ระบายออกมาเป็นข้อความในคลิป กลายเป็นไวรัลขึ้นมา ใช่ค่ะ ฟีดคนมาให้กำลังใจ ฟีด แฟนผม ใช่ค่ะ คนให้กำลังใจในรูปแบบไหนบ้างครับ นอกจากข้อความแล้ว ก็คือบอกว่าแบบว่าคือไม่ต้องไปคิดเยอะก็คืออเก็บเถอะครับอะไรอย่างนี้ ครับ มันเงินมันมีค่าอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็เลยตอบกลับแบบว่าหนูเก็บอยู่แล้วพี่เงินมันหายากนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่คนก็ให้กำลังใจสู้ๆนะพี่งานบริการมันเจอทุกรูปแบบอะไรประมาณเนี้ย โอเค อันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราไวรัลขึ้น ใช่ มา ใช่ ค่ะเป็นคลิปแรกเลย แล้วเอเจนซี่นั้นเข้ามาตอนไหน เป็นคลิปที่ 2 ค่ะ คลิปที่วิ่งงาน อ่าฮะ เป็นครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วลูกค้าให้ติปค่ะ ก็คือไป3คนพ่อแม่ ใช่ ลูกไปช่วงเย็น แล้วลูกค้าให้ติปตอนนั้นช่วงกลางคืน ลูกค้าให้ติปมา 240 บาท 240 บาท เราก็เลยโพสต์ลง ใช่ค่ะ ใช่ แบบว่าแบบมันได้ค่านมลูกหนูเลยอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็เลยโพสต์ลงแบบดีใจ อี มาก กอย่างงานนั้นมันเป็นพ่วง2แล้วรอนาน รอ มา อาก หารนานมาก ลู ค่ะ กค้าก็เล แต่ ยให้ ว่า ติปในส่วนของตรงนี้ หนู เพราะว่าเรา ตั้งใจรอให้เขามาก อืม ใช่ครับ แล้วลูกค้า มัน ดี ก็เป็นไว มาก รัลพี่ โอเค แล้วปกติเราวิ่งงานกัน ส่วนมาก มีลูกน้อย1 คน อายุเท่าไหร่ฮะ 8 เดือนครับ อ๋อ ตอนนั้นยัง 7 เดือนอยู่ ใช่ ตอนนี้ 8 เดือนแล้วครับ อ่ะแล้วเราวิ่งพร้อมกันบ้างงาน มีรถคันเดียว ผมวิ่ง โอเค ช่วงกลางวัน แล้ว อ๋อ ก็ คือผัดกันดูลูกมากันเถอะ ใช่ครับบางทีเขาก็อยากวิ่งทั้งวันก็มีเหมือนกัน อยากวิ่ง หรือช่วงกลางช่วงเย็นครับก็เป็นเขา หลังจากเหตุการณ์นั้นก็คือเขาก็แบบลองพาลูกไปด้วยไหมแบบลองขี่เล่นๆเหมือนพักผ่อนเราก็ได้แบบเหมือนไปเที่ยวไปอะไรไม่ต้องรับงานเยอะก็ได้ ครับ ที่ไป3 คนพ่อแม่ลูกครับก็เหมือนแบบฮิวใจกันด้วย เพราะเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็หลายวันเหมือนกันที่กว่าจะกลับมาได้ อ่า เฟล มันก็เลยเป็นแบบคนอื่นก็มาให้กำลังใจอีกว่า มีคน เราก็ จะบริจาคเงินให้อะไรยังไงไหมหรือจะให้เงินมีอะไร หรือจ้างเป็นพิเศษหรือมีไหม ก็คือมี มี พี่ๆที่แบบว่าตอนคลิปไวรัลค่ะ ที่แบบว่ามาด้วยกันอะไรอะค่ะเขาก็แนะนำนะคะว่าแบบไม่อยากให้น้องไปเลย แล้วก็มีบางพี่ๆบางคนที่แบบว่าส่งของมาให้เป็นรถอย่างเงี้ยค่ะ อืม ส่งแล้วได้รับ เล่นอะไร แล้วค่ะ อย่างเงี้ย ใช่ค่ะ แล้วก็มีพี่ๆที่แบบว่าจะขอให้ค่านมน้องได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะหนูก็แบบว่าเฮ้ยแบบว่ามันก็โอเคนะ แบบพี่ๆเขาเอ็นดูน้องบอสอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบมันแบบรู้สึกมีกำลังใจในการอยากทำคอนเทนต์แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะใช่ แล้วที่เขาโอนมาเรื่องค่านมเราก็ซื้อนมจริง ๆ แล้วก็ ใช่ ถ่ายให้เขาดูจริง ๆ ครับ ส่งรูปใช่ เขาโอนมาเราก็ซื้อนมจริง แล้วก็ถ่ายรูปให้เห็นว่าซื้อแล้วนะที่บริจาคมา ใช่ ก็เหมื ค่ะ อนแบบช่วยในการแบ่งเบาภาระในเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่อง ใช่ ลูกไปด้วยเหมือนกันครับ เพราะว่าเราก็มีหนี้สินด้วยนะ ใช่ ก่อนนั้นน่ะเขาอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่กับลูกหลังจากคลอด ผมวิ่งงานอยู่กรุงเทพคนเดียว อืม ก็แบบมีความคิดถึงลูกกับเมีย ก็เลยแบบ อ่าฮะ ลองดูแบบตัดสินใจไปทำงานที่ต่างจังหวัดดีเผื่อจะเวิร์กสุดท้ายก็กลับไม่เวิร์กกลับกลายเป็นแบบตัดสินใจผิดพลาด แล้วก็ทำให้เราต้องแบบมากู้หนี้ยืมสินเพื่อน
ในการใช้ชีวิตสุดท้ายมันไม่ไหวจริงๆก็เลยกลับมาที่กรุงเทพเริ่มต้นกันใหม่ เราก็มา ใช่ครับ แล้วก็ถ่ายชีวิตประจำวันของเราการทำงานลง TikTok ใช่ครับ ใช่ปกติคือ แฟน ค ผ ลิ ม ป ก็ชอบถ่าย คลิปที่เป็นแบบว่าต่างๆนานาที่ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ คือหนูสร้างเองมาตั้งแต่หนูอายุ เป็นส 16 ต แล้ว อ ตอนนี้หนู รี่ชีวิตนะ 19 ใช่ค่ะ แบบว่าตั้งแต่สมัยหนูอ๋อ สมัยหนูเนี่ยทนายเจมส์สมัย ทุกคนในส แบบ ไต ว่า ล์หนูแหละ มันแบบว่า อันนี้กระเทือนมาถึงคุณจูเลียนะโอเค ผมก็เคยอายุ 18นะปีนึง โอเค แบบ ถูก แบบมันเป็นคลิปที่แบบว่าหนูทำเองแบบก็เล่น TikTok แบบว่าอะไรมุ้งมิ้งของหนูไปแบบเป็นสไตล์หนูอะค่ะ ก็คือเป็นตัวของตัวเองว่าเถอะ ใช่แล้วก็ได้มาเจอพี่บิ๊กอะไรเงี้ยค่ะ แบบว่ามาเจอกันแล้วก็ท้องแล้วก็มีลูกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ เป็นเรื่องราว ทำ ความทรงจำ ครอบครัวอะไร ใน เงี้ย ช่องนั้น ใช่ อย่าง เย เงี้ย อะ คือทุกอย่างที่เราเห็นในช่องเนี่ยก่อนเอเจนซี่นะก่อนยุค ใช่ เอเจนซี่ ครับ เนี่ยคือธรรมชาตินี่คือเป็นเราหมดเลยใช่ไหม ใช่ นี่คือตัวตนของเราแท้ๆเลย ใช่ ใช่ไหม ใช่ครับ มีคลิปที่ส่งให้ดูอะค่ะ ก็คือคลิปที่ 11 ล้านวิวก็คือคลิปนั้นนะคือมีเอเจนซี่มาแล้ว โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะไปเอเจนซี่นี่คุณทูลิปดูแล้วเขาก็ใช้ชีวิตคุณทูลิปก็เป็นคนที่เริ่มต้นจากการเป็นครีเอเตอร์ด้วยตัวของตัวเอง ใช่ค่ะ แสดงตัวตนของตัวเองออกมา ใช่ค่ะ อันนี้ฟังนี่คือเป็นสแตนดาร์ดของการเป็นครีเอเตอร์เลยใช่ไหม ค่ะก็เริ่มต้นเขาน่าจะทำจากการแบบว่าเราทำเป็นไดอารี่ส่วนตัวว่าเรามีชีวิตแบบนี้เริ่มต้นจากเราเป็นสาวเด็ก แล้วเราก็มีแฟนมีลูกมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติก็คือทำคลิปไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นครีเอเตอร์ก็คือทำไว้เพื่อแบบบางทีเรากลับมาดูย้อนหลังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เป็นไดอารี่ ค่ะใช่แล้วบังเอิญมาเจออะไรอย่างงี้ โอเคบังเอิญมาเจอนะทนายเจมส์เราฟังกันไปนะบังเอิญมาเจอมึงเจอเอเจนซี่ ค่ะ เขาเรียกเอเจนซี่ใช่ไหมฮะเขาเรียกตัวเองว่าเป็นเอเจนซี่ใช่ไหมฮะ หนูก็ไม่แน่ใจ ไม่เป็นไรเล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นวันที่เจอเอเจนซี่เขาติดต่อมาทางช่องทางไหนอะไรยังไง แล้วเขาติดต่อมาเพื่ออะไร ติดต่อมาทาง TikTok ค่ะ โอเค ก็ เขาว่า คือ ไง มาทางทักมาทางข้อความก็คือเขาบอกว่าเห็นขึ้นฟีดนานแล้วว่าครอบครัวแบบว่าแบบคอนเทนต์ครอบครัวน่ารักอะไรเงี้ยค่ะ แบบว่าชอบอยากเป็นพาร์ทเนอร์อยากร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าตอนแรกติดต่อแล้วเขาบอกว่าจะให้มาคุย แบบว่าจะร่วมงานอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาหายไป 2 วันเนาะวันจันทร์เขาก็ทักมา เป็นวันหยุดเขาวันอาทิต ใช่ ย์ วันจันทร์เขาก็ทักมาค่ะ ว่าแบบพรุ่งนี้สะดวกไหมตอนบ่าย 2อะไรเงี้ยค่ะ ก็นัดกัน ใช่ใช่ค่ะ นัดเข้าไป ไป คุย ที่คาเฟ่ แห่งห แถ นึ่ง ว ใช่ ย่านนั้น ยังไงฮะไปเจอกันแล้วยังไงต่อเขาคุยอะไรฮะ ก็คือเขาสอบถามข้อมูลค่ะว่าใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างมีหนี้มีสินมีอะไรไหม มีหนี้ อะไรแบบเนี้ยค่ะ ตรงไหนแบบ ใช่ ถาม มีตรงไหน เรื่องหนี้ แบบอยากให้ ค่าใช้จ่าย ช่วย อยากให้แก้ไขอยากให้ช่วยแบบว่า ตรงไหนคือแบบว่าถามย้ำแต่ว่า ผู้หญิงผู้ชายที่มาเจอ มี ทั้ง ทั้ ผู้ ง ห หม ญิ ด งและผู้ชายค่ะ มีทั้งหมด 5 คนตอนนั้น โอ้มา5 คนเลยเหรอฮะ ใช่ วันแรกอะ ใช่ มา ใช่ 5 ใช่ คน วันแรกมา5 คน มา 5 คนครับ คนไทยหมดเลยป่ะฮะ มีคนไทย คนไทย 4 แล้วก็คนจีน 1 4 คน จีนเลยใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ ก็คือ 5 คนแล้วเขาก็ถามชีวิตของเราเป็นยังไงมีหนี้มีสินมีอะไรคือ ใช่ก็เรื่องความเดือดร้อนก็ ใช่ เกี่ยวกับ ว่าเดือดร้อนอะไร เรื่องอะไรเรื่อง แบบหนู หนี้สินนี่แหละ ก็คือหนูพูดแต่แรก เองาวชีวิต เดี๋ยว ด้วย ทีละคนนะครับเดี๋ยวฟังไม่ ขอโทษ ฟังไม่ ครั ทั บ นฟังไม่รู้เรื่องต่อครับอ่ะ ก็เรื่องราวชีวิตความเป็นมาแบบเหมือนเรื่องราวเป็นมายังไงทำไมถึงติดหนี้แล้วมีหนี้ตรงไหนบ้างอะไรประมาณเนี้ย คุยนานไหม ก็เกือบ2 ชั่วโมงได้ครับ โอ้เราก็เล่าหมดเลย ใช่ ว่าเราเป็นอย่างนี้เจออย่างงู้นมีหนี้เท่านี้ตรงนี้อะไรยังไงรายได้เราประมาณเท่านี้อย่างนี้เขาถามละเอียดเลยใช่ไหม ใช่ ใช่ครับผม โอเคแล้วเรื่องของคอนเทนต์เนี่ยเขาพูดอะไรจนทำให้เราตัดสินใจว่าเราจะร่วมงานกับเขาเสนออะไรมาดีกว่า เขาบอกว่าอยากจะช่วยนะ ใช่ค่ะ อยากช่วยให้มีรายได้แล้วก็แบบว่ามีชีวิตที่แบบคือไม่มีหนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แบบว่าช่วยให้เราไปในทางที่ดี อือฮึ กว่าเดิมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยเขาเลยได้เสนอ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้เสนอว่าจะให้เงินเดือน หลังจากนั้นทำคลิปแรกแล้วที่แมส เดี๋ยวก่อนนะ แล้ว ก่อนที่จะจบวันนั้นอ่ะ วันที่คุยกันวันแรกอะครับเขาบอกเขาจะเสนอให้อะไรเราก่อน ให้คลิปแล้ว 1,000 ก็ ถ้า คือ ทำคลิปร่วมกันกับเขาครับ ต่อคลิป จนกว่าคลิปจะแมสถึง ใช่ จะอาจจะเป็นเงินเดือนถ้าแมสแล้วประมาณ ก็คือให้คลิปละ ใช่ 2 คน ใช่ ใช่ครับ 1,000ก็คือคลิปหนึ่งอ่ะ1,000คลิปหนึ่ง ใช่ 1,000อย่างนี้ไป ก็คลิป เรื่อย 11 ล้าน ใช่ คือได้มา 1,000 บาท 1,000 โอ้โห แต่วันที่ไปคุยเขาก็ให้เงิน 1,000 ค่าช่วยค่านม เหมือน บอส ค่า มา เสียเวลาที่เรา ค่าเสีย ไป เว อะ ลา คุยวันแรกเขาให้ค่าเสียเวลา ใช่ 1,000 ใช่ ค่ะเป็น ครับ เงินสด แล้วที่ตกลงกันก็คือคลิปละ1,000 ใช่ ใช่ครับหลังจาก ทำไป คลิป เรื่อย ลง ๆก่อน ไปแล้ ถู ว กไหมหลังจากคลิปออกไปแล้วค่อยให้ 1,000อย่างนี้ยเหรอฮะ ใช่พอลงคลิปปั๊บก็ได้ ใช่ โอเคแสดงว่าเขาต้องเอารายละเอียดเราไปทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ ใช่ ชื่อ ใช่ครับ นามสกุลเบอร์บัญชี ที่อยู่
อย่างนี้ป่ะฮะ ตอนนั้นเป็นแค่ ตอน ที่ นั้น อยู่นะ เป็นแค่ที่อยู่ โอเค ว่าแบบจะมาถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้ แล้วคลิปแนวไหนที่เขาบอกจะให้คลิปละ1,000 ตอนแรกเขาไม่ได้แจ้งว่าจะเป็นคลิปแนวแบบ แบบนั้น อะไรแบบนี้ที่หนูเสียหาย แต่ว่าที่คนมาด่าหนูอะพี่ อ่า ใช่ แล้วพอ แล้วเข้าใจว่าอะไร เข้าใจว่าจะเป็นคลิปที่แบบว่าเหมือนมาแบบแบบมีอินฟูมาทักเราแบบตอนเราวิ่งงานอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว แบ แบบ บ วิ่ง ว่า งาน3 คนพ่อแม่ลูก ใช่ แล้วก็มาเจอแล้วก็มาแบบ แล้วก็ เป็น มา คลิป ช่วยอะไรอย่างเงี้ย อะไร ค่ะ ประมาณนี้ คิดว่าเป็นคลิปแนวนั้น เพราะเขาเคยพูดว่าแบบอาจจะมีบางคอนเทนต์อาจจะแบบยกตัวอย่างว่าอย่างน้องสาเคยโดนคนจีนปาเงินใส่อาจจะแบบเหมือนถ่ายคลิปคล้ายๆนั้นเล่าเหตุการณ์นั้น ย้อนให้ เขา คน พูด เห็ แค่ น นี้ ว่าเรา เฉ โดน ย จริงอะไร ยกตัวอย่างเฉยๆแต่คลิปแบบนี้ไม่มีจริง ใช่ แต่ แล้วทำไม ค ถึ อน ง เท ตัด นต์ สินใจ เรื่องจริง จะร่วมงานกับเขาวันนั้นอะวันที่คุยกัน2 ชั่วโมงอะ ก็เขาว่าจะช่วยแล้วก็ ใช่ ก็เรื่องที่เราเป็นหนี้ด้วยแหละเขาก็ ใช่ เหมือนใส่ใจเรื่องนี้ด้วย ใช่ ว่า เขา อยาก ใส่ใจ ช่วย แล้วถามตลอดว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างมีอะไรให้ช่วยไหมอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ ถามตลอดค่ะ โอเค พอวันนั้นจบลงเสร็จปั๊บ นัดถ่ายคลิปกัน ภายในอาทิตย์นั้นเลย ครั้งแรก ใช่ ใช่ครับ เขาไปที่ไหนฮะ ที่ มาที่ห้อง พัก นัดที่ห้องเลยใช่ไหมฮะ ใช่ ใช่ เขามาถึงปุ๊บ แล้วเขาบอกว่าจะต้องถ่ายไงไหมฮะ ก็คือบอกว่าจะเป็นแนวที่หนูโดนทัวร์ลง ก็คือตอนแร เดี๋ยว ก เดี๋ยวเขาบอกว่า คลิปแรกคือแนวหนูต้องโดนทัวร์ลงนะ อย่างนี้เหรอ ใช่ครับต้องเป็นคนไม่ดีก่อนต้องเป็นคนไม่ดี คุ ก่ ย อน กันในไลน์คือมีคลิปมาก่อนเป็นคลิปของต่างประ ส่งตัว เทศ อย่าง ค่ะว่าจะเอาเป็นแบบนี้นะบีบมาเลยค่ะว่าแบบว่าเอาแบบนี้ก็คือผู้ชายทำงาน ผู้ชายแบบว่าเอาลูกเอางานเอาการอะไรอย่างนี้คือแฟนไม่ทำอะไรเลย คือนอนเฉย ผู้หญิงไม่ทำอะไรเลยนอนเฉย ๆใช่ ใช่ ค่ะ ครับ ๆ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วทำไมคุณถึงตัดสินใจยอมที่จะทำคุณรู้ใช่ไหมว่าคลิปแบบนั้นน่ะทัวร์จะลงเรา เตรียมตัว ใช่ เตรียมใจแล้วใช่ไหมตอนแรก ตอนแรกรู้เลยค่ะว่ายังไงก็โดน อย่างนี้คุณผู้ชมผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวทำไม ถึงตัดสินใจลงตรงนั้น แล้วโดนตรงนั้น แล้ววิธีการจัดฉากด้วยนะใช่ไหมฮะ ใช่ การจัดฉากออกมาให้ออกมาเป็นแบบนั้น จัดยังไง อันนี้น่าสนใจนะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาฟังกันต่อนะครับรวมถึงสัญญาตกลงมีการเซ็นสัญญาหรือเปล่าในการทำงานครั้งนี้ พักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ อยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป 2 แบรนด์ดัง การันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณ แดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานี คัดสรรสินค้าตัวท็อป พร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ แชมป์เซียนขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขา แชมป์เซียนข ส่ง จัด ตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณ กับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบาง กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส่งตรงจากสวนใครว่าไก่ต้มน้ำปลา หาทานยากเพียงแค่นำเข้าไมโครเวฟรอไม่นาน ก็อร่อยพร้อมทานทันที กับไก่ต้มน้ำปลาตราซุปเปอร์เอกผ่านกระบวนการต้มด้วยน้ำปลาเกรดคุณภาพ อร่อย นุ่ม เนื้อฉ่ำมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้าน สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สาย กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมตรงไม่เถียงนะครับยังอยู่กันครบนะฮะคุณทิวลิปนะครับครีเอเตอร์นะครับรวมถึงทนายเจมส์แล้วก็คุณบิ๊กแล้วก็คุณสานะครับอันนี้เล่าต่อนะฮะมาถึงจุดที่ว่าทางด้านของเอเจนซี่ที่มาคุยกับเรา2 ชั่วโมงเสร็จปุ๊บเนี่ยมีการนัดหมายกันจะไปที่บ้านคุณ ครับ เพื่อที่จะทำคลิปแรกแลกกับเงิน 1,000 บาทถูกต้องไหมครับ ใช่ คลิปแรกมาถึงที่บ้านเรามากันกี่คนอะไรยังไง และเขาทำอะไรยังไงบ้างครับ วันนั้นมา 4 คนครับ อ่า มีคนจีนคนหนึ่ง ครับ ล่ามคนหนึ่งแล้วก็ทีมงาน 2 คน ครับ ก็มีสคริปต์มาเลยครับ เป็นใบสคริปต์คล้ายๆแบบเนี้ยครับแบบนี้เลยครับ ว่าคลิปแรกก็คือจะเป็นดราม่าก็คือก๊อปปี้มาจากคลิปต่างประเทศเพราะประสบความสำเร็จมาแล้ว แต่ประเทศไทยยังไม่มีแบบนี้ ก็จะเป็นดราม่าเริ่มแรกว่า
แฟนจะโดนด่าอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรเลย ไม่ดูลูกเล่นแต่โทรศัพท์ ผมไปทำงานหาข้าวอะไรมาให้กิน แล้วก็แบบดูแลลูกทุกอย่างประมาณเนี้ยแล้วก็จะเป็นแบบทัวร์ลงประมาณเนี้ยครับ ก็คือคลิปเป็นแนวเราโดนทัวร์ลง ใช่ครับ อย่างหนักโดยที่เราไม่ทำอะไรเลยทั้งที่ชีวิตจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ ใช่ ใช่ครับก็ช่วยกันชีวิตจริงคือช่วยกันครับ โอเค ก็ แล้วยังไงฮะในคลิปเขาให้เห็นอะไรยังไงเป็นประ ก็ มาณไหน คืออยากให้ห้องรกเหมือนคลิปต่างประเทศทำห้องให้รกเราในแบบเราว่าทำรกแล้ว เขาว่ายังไม่รกก็อยากให้มันรกอีกก็ทำตามเขาทำให้ห้องรกอย่างนั้นอย่างนี้ อ๋อเขามาจัดฉากให้ห้องรกด้วย ใช่ เขาต้องรกแบบไหนต้องรกแบบเขาด้วยเหรอฮะ ใช่ครับรกแบบที่คนดูจะต้องแบบมีอคติต่อแฟนผมครับประมาณเนี้ย อย่างนี้เหรอโทษนะอันนี้คือคลิปจริงๆก็ลบไปแล้วใช่ไหมเพราะว่าเขาไปยึดช่องเราหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ แล้ว ท ก็ นายเจมส์แต่อันนี้คือคลิปที่ยังมีคนที่เซฟไว้ได้ คือลกๆแบบนี้เลย ใช่ ใช่ครับ อันนี้เขาเป็นคนตอนแรกมันรกหนูว่ารกมากเลยนะคะ แบบรกแบบ รกในแบบ หนู ของ อยู่ เรา ไม่ได้อะพี่แบบมันรกจนหนูอยู่ไม่ได้ แล้วทีนี้เขาบอกว่าคุณเขาทางคนจีนเขาไม่พอใจที่ว่ามันยังรกไม่พอ ต้องแบบเอาให้รกกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยต้องทำให้รกออกมาแบบในคลิปใช่ แล้วใครเป็นคนถ่ายครับเนี่ย อันนี้แบบว่าคือเขาว่าอยู่ด้วยกันค่ะ แต่ว่าเหมือนเราต้องแบบเหมือนจับกล้องถ่ายเองแบบคือลูกเหมือนอยู่กัน2 คนอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่เขาอยู่ตรงนั้นหมด ใช่อยู่ห ค ลั อย ง กำกับดูแลหมด ใช่ ใช่ครับแต่ไปวิ่งงานข้างนอกคือผมเป็นคนถ่ายเองคลิปข้างนอกผมไปวิ่งงานแล้วก็ถ่ายเองเนี่ย คือตอนวิ่งงานเราถ่ายเองวิ่ง ใช่ครับ อันนี้วิ่งจริงไหมฮะตอนวิ่ง วิ่งจริงครับเปิดแอปวิ่งจริง ส่ง แล้วก็ ออเดอร์จริง กินมาม่าซื้อของมีแบบเริ่มแรกเหมือนคิดว่าเปิดมาเราออกไปหาข้าวให้เขากินก่อน อ่า แล้วผมก็ โอเค ไปวิ่งงาน กลับมาก็ดูแลลูกแล้วของที่เขากิน โอเค อยู่กับที่ไม่ล้างไม่อะไรก็เป็นคนล้างเป็นคนเก็บแบบเหมือนประมาณว่าเช้าอยู่ยังไง เย็นก็อยู่อย่างนั้น อ่าฮะ เพื่อจะได้เป็นดราม่าส่วนในเรื่องเฟรนช์ฟรายแบรนด์นั้นก็คืออ อันนี้แฟนผมเขาอยากกินจริง ๆ แล้วเป็นเงินที่แฟนผมวิ่งงานได้เงินส่วนตัวเขาอะโอนมาให้เราแบบให้ผมซื้อให้เขากินจริง ๆ เพราะเขาชอบกินมากแบรนด์ หนูกินปกติอยู่แล้ว มันก็กลับกลายเป็นดราม่าว่าอยากแบบ คุณ เป็น หนู ว่าอยาก ไปทำอะไรอยากกินของแพง ใช่ ใช่ ครับ ค่ะ อันนี้เคลียร์ตรงนี้เลยนะ ใช่ เอางี้คุณผู้ชมเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนเดี๋ยวไปดูคลิปพร้อมๆกันนะคุณทูลิปทนายเจมส์คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปนี้กันครับ หลังจากคบกับแฟนได้ 2 ปีและมีลูกมาดูกันว่าบิ๊กจะขับแก๊ปส่งอาหารในกรุงเทพเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวได้ยังไงครับ ใช่ครับบิ๊กตัดสินใจพาครอบครัวจากต่างจังหวัดมาหาเงินและใช้ชีวิตในกรุงเทพกับการทำงานเป็นไรเดอร์ทุกเช้าก่อนผมออกไปทำงาน ผมจะตื่นนอนก่อนทุกคนเสมอตื่นมาผมก็จะไปซื้อกับข้าวเพื่อให้แฟนผมได้กินในตอนเช้าบิ๊กเองก็ไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรมากหรอกครับตรงไหนที่พอคอยซัพพอร์ตแฟนผมได้บ้างผมก็จะช่วยครับ ระหว่างที่แฟนกับลูกผมทานข้าวผมก็จะเก็บทำความสะอาดบ้านนิดหน่อยก่อนที่ผมจะออกไปวิ่งงานช่วยแบ่งเบาภาระแฟนของผม เจ้าบอสเองก็ยังเด็กผมมาจากต่างจังหวัด และเลือกพาครอบครัวเข้ามาทำงานในกรุงเทพเพราะว่าในกรุงเทพเองมีโอกาสและช่องทางทำมาหาเงินได้มากกว่างานสุดท้ายก่อนกลับบ้านต้องแวะซื้อของที่แฟนผมอยากกินก่อนอย่างน้อยวันนี้ก็ได้ค่าแพมเพิร์สน้องบอสแล้วก็ของที่คนสวยอยากกิน แฟนของผมเองอายุยังน้อยบอสเพิ่งแค่7 เดือนเองครับเพื่อที่จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการฝากเลี้ยงผมเลยคิดว่าให้แฟนผมอยู่บ้านเลี้ยงลูกผมจะได้ทำงานคนเดียวและเหนื่อยคนเดียวเขาจะได้ไม่ต้องลำบากตอนนี้ผมกับภรรยามีหนี้นิดหน่อยครับกำลังคอยใช้ไปถึงแม้ว่านี่จะเกิดจากความผิดพลาดของแฟนที่เขาเอามาโดยไม่ปรึกษาผมถึงในตอนแรกผมจะโกรธเธอมากแล้วก็ทะเลาะกันแต่เขาก็คือแม่ของลูกผมและคนในครอบครัวของผมเลยให้อภัยและแก้ปัญหาไปด้วยกัน ทั้งหมดนี้สคริปต์พวกนี้ใครเป็นคนคิดครับ ทางบริษัทครับ เขาบอกให้เราพูดอย่างนี้หมดเลยเหรอฮะ ใช่ คำพูดต่างๆแบบเนี้ย ใช่ ภาคเสียงอะไรพวกเนี้ยฮะ น้ำเสียงอะไรแบบ มีคลิปเปิด นี้ ด้วย ต้องแบบตามที่เขาแบบไอ้นี่มาเลยค่ะ แบบลีดมา น้ำเสียงต้องแบบดูแบบว่าเข้มแข็งเป็นผู้นำอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่ อืม ใช่ แล้วเราที่แบบอยู่บนเตียงแบบไม่ทำอะไรดูโทรศัพท์มือถือเขาก็บอกให้ทำงั้น เขาให้หนูนอนอยู่อย่างนั้น มันก็มีดราม่าหลายอย่าง แก้วน้ำชาอยู่ที่เดิม จาน ใช่ ชามกินแล้วไม่ล้าง แล้วก็เพิ่มเติมคืออยากกินเป็นไฟรายแบรนด์ดัง อ่า แล้วก็แม้คำที่ผมเรียกเขาว่าคนสวยก็เป็นกลับกลายเป็นดราม่า อันนี้คือแบบอยู่เฉยๆก็เป็นดราม่าจากทางบ้านเองแบบ แล้วก็บูลลี่แฟนผมว่าไม่สวยอย่างนั้นอย่างนี้ ที่ผมเรียกเขาว่าคนสวยเพราะเจอกันแรกๆเขาตัวเล็ก
เขาสวยในแบบของเขา ฮะ และคำนี้ก็คือพูดมาจากใจจริงๆ ตั้งแต่แรกที่เจอกันก็ ใช่ ถ้าใครไม่ชมแฟนเราอะไรประมาณเนี้ยถ้าเราไม่ชมแฟนเราอ่ะมันก็ไม่มีใครชมหรอกแล้วอีกอย่างก่อนที่เขาจะแบบเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าท้องน้องบอสแล้วก็ผ่าคลอดมาครับมันก็เลยทำให้แบบแล้วก็ฉีดยาคุมด้วยเลยทำให้เขาแบบจากคนตัวเล็กกลายเป็นแบบนี้ประมาณเนี้ย เอาเป็นว่าโดนบูลลี่เลย โดน ใช่ โดน ค ล รับ งโดนต่างๆนานาแล้วนี่ฮะคุณผู้ชมเป็นตัวอย่างของสคริปต์ใช่ไหมหรือเขาบอกกำกับ ใช่ ให้ อั ให้เขียนใช่ไหม ชมค่ะ เป็นแบบว่าแนวชมที่แบบว่าพูดได้ดีนะ อ่า แบ เนี่ บ ย แส เอ ด เจน งได้ ซี่ ดี สองฮะรบกวนอัดให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะอัดใหม่เหรอ ใช่ค่ะ พี่บิ๊กขอเสียงสดใสกว่านี้อีกนิดนึงครับ ใช่ แบบคลิปเปิดมันจะมีคลิปเปิดแล้วก็ภาคเสียงต่างหาก เออ คลิปเปิดอะไรประมาณนี้ แต่ช่วงพูดถึงน้องบอสที่เข้าโรงพยาบาลให้เพิ่มอารมณ์ กดเสียงให้เศร้าลง อันเก่ามันอารมณ์เดียวกันทั้งคลิปเลยโอ้โหนี่กำกับขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ นี่ฮอลลีวูดโปรดักชั่นแล้วทนายเจมส์อย่างนี้เลย ครับผม ไปดูช่องพี่โอมเป็นตัวอย่างแล้วมีช่องตัวอย่างด้วยให้ไปดูช่องพี่โอมตัวอย่างนะครับใช้การอ่านตามสคริปต์เหมือนกันค่ะ แต่ทำความเข้าใจอารมณ์ของสคริปต์ไม่ใช่การอ่านตาม ต้องมีไดนามิกนิดนึงอย่าเห็นหน้าเอเจนซี่คนนี้เหลือเกิน เป็นครีเอทีฟดีขนาดนี้ตาย คือพูดดีแล้วแต่พูดไม่ดีอินเนอร์ไม่ได้ว่างั้นเถอะ ใช่ใช่ค่ะ อ๋อ อ่า ต้องเข้าถึงอารมณ์ ไอคลิปเสียงที่แบบ ครับ อัดบรรยายอะไรเหมือนที่พี่ลองทำดูอะ อ่า ผมไม่ได้พูดดีเหมือนพี่นะมีขัดมีเสียงลดเสียงนั้น คือเขาแบ ใช้ บ AI เขาตัดต่อทำแบบลบเสียงรบกวน แล้วก็ทำปฏิปต่อแบบที่ผมพูดขาดอะให้มันมาแบบทำดีมาก สมูททั้งหมดเลย ใช่สมูททั้งที่ผมก็แบบเหมือนอ่านแล้วแบบมันขัดแบบมันไม่เป็นธรรมชาติ อ่า แต่เขาทำออกมาได้ดีมาก คลิปเสียงครับ คลิปเสียงยากต่างหาก คลิปแรกลงไปปึ้ง 11 ล้านวิว 5 ล้านวิวก่อนครับ 5 ล้านก่อน แล้วก็เขาเหมือนนัดวันที่ 6 นะ แต่เราทนกับกระแสไม่ไหว ก็เลยขอเข้าไปวันที่ 4 ไป ใช่ บริษัทเขาที่เขาแบบนัดไป นี่ บ แค่ ริ คลิ ษัท ปแรกนะ ใช่ครับ ทนแรงกดดันไม่ไหว แล้วมันคือแบบมัน 5 ล้านวิวแล้วมันก็คือแบบปังแบบประสบความสำเร็จในแบบของเขาอะไรประมาณเนี้ยที่ เราได้ แบบมัน ตังค์ปะ ก็คือคลิปนั้น1,000 เขาโอนให้เลย ใช่ ใช่ครับลงคลิปแล้วก็โอนให้เลย แล้วมันก็ฟีดแล้วก็แตะ5 ล้าน ตอนนั้นยัง 5 ล้านอยู่ แล้วโทษนะฮะช่องของคุณเนี่ยเขาเข้ามาควบคุมได้ไหม หรือว่าเขาไม่ยุ่งเลย ก็คือให้คุณเป็นคนจัดการ เอาคลิปแค่ทำอะไรเสร็จแล้วเขาก็ลงคลิปให้ตอนนั้นนะ ไม่เลยนี่ลงในช่องของคุณไม่ใช่เหรอ ใช่ คือ ครับ เขาขอให้เราสแกน QR code แบบว่าเป็นเหมือนเป็นแอป QR code แอปจีนนะคะ ให้เราสแกนเหมือนจะเข้าสู่ระบบอีกเครื่องนึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปลงช่องให้ประมาณเนี้ยค่ะแบบคลิปแรก แสดงเดี๋ยวก่อนนะคุณทุรินนั่นหมายความว่าเขาควบคุมอาเคาของคุณเหรอ ใช่ค่ะ เหมือน ครั้งแรก มันแบบมีอยู่ในเครื่องของเขาแล้วก็ อ่าฮะ เครื่องผม ใช่ แล้วก็เพิ่มเติมเป็นเครื่องของบริษัทอีกที ใช่ค่ะ ตอนนั้น อันนี้ถือเป็นแอดมินหรือเปล่า เป็นพาร์ทเนอร์กันค่ะ อ๋อเป็นพาร์ทเนอร์ ใช่ ใช่ ที่เขาบอกว่าเขาอยากจะเชิญเรามาเป็นพาร์ทเนอร์อะไรอย่าง เป็น เงี้ย คอลแลบกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าคอลแลบน่าจะเป็นแบบพวกแบบช่วยขายของ เอา อ่าฮะ ของเขาไปขายแล้วเราจะได้ค่าคอม แต่อันนี้เป็นพาร์ทเนอร์ เป็นพาร์ทเนอร์ก็คือแบบว่า ฉันสามารถควบคุมแอคเคาท์ของคุณได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ใช่ไหมคะเท่า ครับ ใช่ไหม ใช่ใช่ ประมาณ เขาเป็นคนลงคลิปให้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เขาตัดต่อเขาทำทุกอย่างเสร็จปุ๊บเขาลงคลิปให้ ใช่ครับ พอลงคลิปปุ๊บเขาโอนตังค์ให้เรา1,000 ใช่ครับ แต่คุณทนแรงกดดันไม่ไหวเพราะทัวร์ลงหนักมาก ใช่ครับ คุ ก็ ณ เลยขอ ตอนแร เลื่อน กจะนัดเขาวันที่เท่าไหร่นะ เขานัดวันที่ อ่า แต่คุณไปก่อนนัดถูกต้องไหมฮะ 6 ขอเลื่อนมาก่อนได้ไหมเพราะว่า ไป เจอ วันที่ ดราม่า 4 เยอะมาก ไม่คิดว่ามันจะแมสแบบ อ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนนะ คุณสุดท้ายตัดสินใจไปเจอเขาก่อนถูกไหมฮะ ใช่ เขาเจอเราไหม ข ฮะ ก็เขาให้ไปบริษัทเลยครับ แล้วคุณไปแล้วคุณไปคุยอะไรครับ ก็เขาก็เสนอเรื่องสัญญาจ้างที่ว่าจะเป็นเงินเดือนเลย ใช่ค่ะ ใช่ เอา ครับ สัญญามาวางตรงหน้าเลยค่ะ คนละฉบับ โอเคสรุปคุณได้เซ็นสัญญาใช่ไหมฮะ ใช่ ใช่ครับ แล้วสัญญาอยู่ไหนครับ อยู่กับเขา อยู่กับเขาหมดเลย ไม่ได้สำเนามาใช่ไหม ไม่ได้มา เขาให้ไม่มี ไม่ได้ให้มา อะไรอย่างนั้นเลยค่ะ ถ้าแบบนี้ต้องกังวลข้อไหนบ้างไหมฮะเขาเซ็นสัญญาไปแต่เขาไม่ได้ให้สัญญามา ไม่รู้ว่าเซ็นอะไรไปดีมัน อันนี้คือปัญหาละ ใช่ อืม ไม่รู้เลย ครับก็ เราเคยขอบ คือผมไม่รู้ว่าเป็นสัญญาในลักษณะของการร่วมทุนกัน แล้วพอเลิกสาระสำคัญคือว่าถ้าเลิกสัญญากัน ฮะ คุณตกลงยกช่องให้เขาหรือเปล่าเนี่ยนี่คือสำคัญ มีไหมมีข้อนั้นไหมครับ ไม่ได้อ่าน ที่นุอ่านคร่าวๆเจอไหม ไม่ หลักๆก็มี คือ ส่วนแบ่ง ส่วนแบ่ง 80 80 20 มากกว่า
เราได้ ที่ ยิน หนูโฟกัสหลักๆเลยนะคะแบบว่าคือมันอยู่หน้าแรกแบบว่าเด่นๆเลยอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าก็คือใช่ค่ะแบบว่าคือ ล่อซื้อ รอเซ็น แล้วก็ ล่อซื้อ เงิน ล่อ เดือน ซื้อ ก็เงินคุยเรื่องเงินเดือนเป็นจะไม่ให้เป็นคลิปละพันแล้วค่ะ ก็คือคลิป 2 ไปเนี่ยจะเป็นของเงินเดือนแล้วก็คือเดือนละ 20,000ก็คือ 2 คน ใช่ค่ะ อืม ก็คือคนละหมื่นเลยเขา เหมือนกัน เขาแบ่งคือแบ่งอย่างนี้ยเลยอะค่ะ แล้วต้องทำกี่คลิปครับ ก็คือ เดือนหนึ่งก็ประมาณ เขาไม่ 4-5 คลิป ใช่ ประมาณเนี้ย แต่ว่า ครับผม ตอนนั้นเขาจะตอนที่หนูอยู่ต่างจังหวัดเขาเร่ง คืออยากให้กลับมาทำอีก 4-5 คลิปภายในสิ้นเดือนนี้ อืม ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นจุดแตกหักตรงนั้นด้วย โอเค อยากได้คลิปเพิ่ม อ่ะอย่างนั้นสรุปคุณทำทั้งหมดไปกี่คลิปแล้วฮะ 4 คลิปใหญ่ 4 คลิปใหญ่ 4 คลิปหลักๆ ที่เป็นแบบคลิปเมื่อกี้ค่ะ ครับ แล้วก็เป็นคลิปย่อยที่แบบว่าลงแบบให้คนสงสารอะไรประมาณเนี้ยค่ะ โอเค แล้วจุดแตกหักที่คุณตัดสินใจออกมาเปิดเผยเรื่องนี้คืออะไรนะครับและสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร มุมมองของทนายว่ายังไงของคุณทูลิปเดี๋ยวให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นครีเอเตอร์ด้วย ซึ่งเทปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆหนูๆนะครับที่อาจจะอยู่ในโลกออนไลน์มากซึ่งจนบางทีมันแบ่งไม่ออกนะว่าอะไรคือเรื่องจริงอะไรคือเรื่องปลอมพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ ครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียง แฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผม ถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมดอดแน่นอน ฉลอง ฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยอมมี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลังอ่าน สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหานคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต เครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ กลับมากันต่อนะครับผมไปถึงในช่วงนี้นะครับ คุณผู้ชมครับยังอยู่กันครบนะครับ เอานี้คุณบิ๊กคุณสาสรุปแล้วเนี่ย พอเราไปคุยกับเขาว่าเฮ้ยเราไม่ไหวแล้ว ทัวร์ลงหนักแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นสัญญาถูกต้องไหมให้เงินเดือนละ 20,000 นั่นคือสัญญา เราก็มองเห็นตัวเลขนี้เดือนละ 20,000 แล้วยังเป็นการแบ่งรายได้อีกเหรอฮะ80-20 ถ้าเกิด รายได้จากอะไรถ้าเกิด เขารับ ถ้ามีโฆษณาเข้ามา ใช่ เขาก็จะแบ่งให้เรา แต่เขา 20เขาเอา 80% เขาจะไม่ให้เรารับเองนะคะ ก็คือเขาต้องเป็นคนรับโฆษณาเองเท่านั้น ก็คือมีตั้งแต่คลิปแม่ค่ะ มีพี่ๆเขาติดต่อมาเยอะมากค่ะว่าแบบอยากให้รีวิวนู่นนี่นั่นให้อยากให้แบบรับงานหน่อยอยากจ้างงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาไม่ให้รับ มีนักข่าวติดต่อมาเขาก็ไม่ให้พูดเรื่องที่แบบว่าเราทำคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ยค่ะ นี่คืออยู่ในข้อห้ามของสัญญาเหรอฮะ ใช่ค่ะ ข้อห้ามอะไรอีกันฮะ ห้ามก็คือห้ามตอบโต้เม้นต์ห้ามแบบไปคอมเมนต์เอง ห้ามกดใจหรือว่าคือเราห้ามเคลื่อนไหวในช่องตัวเองอะค่ะ แล้วถ้าจะมีคนบริจาคของ ไม่ได้ค่ะ บริจาคเงิน ห้ามรับตั้งแต่เซ็นสัญญาห้ามรับเลยค่ะ กดไลค์ก็ไม่ได้เหรอ ใช่ค่ะเขาบอกว่าไม่อย่าห้ามไปกดใจแบบว่าหรือว่ากดติดตามใครอะไรเงี้ยค่ะ ให้แบบว่ายอดมันอยู่เท่าเดิมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เราห้ามติดตามคนด้วย ก็คือเหมือนเราห้ามเคลื่อน
ไหวอะค่ะพี่แบบห้ามตอบกลับเลยคนด่าก็คือต้องให้เขาด่าไป อ่าเพราะฉะนั้นพอเราบอกเขาบอกว่าสัญญาเป็นอย่างนี้นะเป็นสัญญารายเดือนจ่ายเงินเดือนแล้วก็แบ่งรายได้กันห้ามทุกอย่างเรายินดีเซ็นไปเลยทำไมถึงตัดสินใจเซ็นตอนนั้น เห็นแก้เงินค่ะพี่ ตรง เห็นแก้เงิ โอน เคคุณทิวลิปอย่างนี้ตรงนะ ค่ะ นี่ถูกต้องก็ไม่ผิดนะก็ไม่ได้ผิดนะ อันนี้ก็คงไม่ได้ผิด ใช่ค่ะ อ่า ผิดที่ว่าเห็นแก้เงินแล้วก็เห็นแก้ตัวมากเกินไป จนเล่นกับความรู้สึกคนได้แบบเนี้ยค่ะ เล่นกับความน่าสงสารของคน อันนี้หนูก็ต้องขอโทษผ่านสื่อเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้หนูผิดจริง ๆ แล้วก็หลงผิดมาก กับตรงนี้เพราะว่าเห็นแก้เงินมากๆกับเงิน 20,000เราคิดว่าสามารถปลดหนี้ให้เราได้ สามารถช่วยชีวิตครอบครัวแบบว่าให้ดีก้าวไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอาจจะไม่ต้องมาวิ่งงานแบบว่าตากฝนตากแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องอันตรายเสี่ยงบนถนนด้วย ใช่ค่ะก็เลยตัดสินใจเซ็นสัญญาแล้วตอนแรกเขาพูดมาก่อนนะคะว่ามีสวัสดิการให้ก็คือตอนถ่ายจะมีค่าน้ำมัน ที่เราต้องได้มีค่าน้ำมันมีค่ากินในระหว่างวันที่เรามีถ่ายคอนเทนต์ค่ะก็คือเขาพูดมาแบบนี้หนูก็เลยว่าอ่ะอย่างน้อยก็ยังมีกินในวันนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจเซ็นเพราะว่าตอนนั้นเขาพูดโน้มน้าวดีมากเลยค่ะแบบช่วยทุกอย่าง ถามว่าวันนี้เป็นยังไงโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็เลยตัดสินใจเซ็นสัญญา ปั๊บเรียบร้อยเราก็เดินหน้าทำงานเลย ใช่ค่ะ ใช่ก็ ก็เลย EP ต่อไป เริ่มทำสคริปต์ที่ 2 ต่อไป เขาก็จะมีสคริปต์มาให้ตลอด ใช่ ทุก ค่ะ ครั้งที่ทำคลิปเขาจะมีสคริปต์มาให้ ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้คือยกตัวอย่างให้เฉยนะฮะ ครับผม อันนี้คือลิสต์อุปกรณ์ทนายเจมส์ ครับ เขาเป็นอย่างนี้เลยให้เลยเหรอ ครับผม ว่าต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ใช่ ใช่ ใครเป็นคนออกค่าอุปกรณ์ฮะ เป็นทาง เอเจนซี่ บริษัทเขาใช่ ใช่ครับ แล้วเราก็ต้องไปซื้อตามนี้เหรอฮะ ใช่ ใช่ ค่ะ เตาถ่านกระมังเนี่ยฮะโต๊ะพับหม้อหุงข้าวกระติบถุงใส่ข้าวเหนียว ใช่ครับ อันนี้คือนี่อุปกรณ์ทำอะไรอ่ะ EP หมูปิ้ง หมูปิ้งที่ ก่ มี อน ประเด็น อันนี้มี EP หมูปิ้งด้วย ใช่ ใช่ค่ะ ก่อนหน้านั้นเขาถามว่าเราเคยทำอะไร ตอนอยู่ต่างจังหวัดตอนที่เขาท้องแก่ อ่าฮะ เราเคยขายไก่ทอด อือฮึ เขาก็ถามว่าอยากทำไหม แล้วก็ให้แฟนผมลิสต์ว่าไก่ทอดต้องใช้อะไรมั่ง อือฮึ แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้พวกพี่กำลังซื้ออุปกรณ์ให้ อือฮึ เดี๋ยวจะส่งไปให้นะ สักพักหนึ่งก็เหมือนเราก็มีจุดไฟความหวังตรงนี้ว่า อาจจะเป็นอาชีพที่เขาเคยบอกว่าจะสร้างอาชีพให้ด้วย อ่าฮะ แล้วก็ดีใจเผื่อมันอนาคตมันจะเป็นอาชีพจริง ๆ เพราะเราถนัดในการ ทำไก่ท ทำ อด แบบนี้เราเคยทำเรามีสูตรของเราด้วย อ่า แล้วก็ขายไม้ละ 5 บาทตอนที่อยู่อุทัยครับ ฮะ แล้วทีนี้อยู่ดีเขาก็บอกว่าจะไม่ให้ขายไก่ทอดแล้วนะ อืม จะให้ขายหมูปิ้งตามที่คนดูคอมเมนต์ประมาณ อ๋อ นี้ เขาไปอ่านคอมเมนต์ ใช่ คนคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆว่าให้เราขายหมูปิ้ง ใช่ครับ อ้าวแต่เราจะขายไก่ทอดไม่ใช่เหรอ ใช่ผมก็เลยแย้งว่าหมูปิ้งมีคนขายเยอะแล้ว อืม แล้วก็เขาก็ทำขายไม้ละ 5 บาทแถวบริเวณนั้นครับแล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วย อืม แล้วก็ไอ้ตรงร้านลุงของเขาอะที่เป็นร้านซ่อมรถที่ให้พื้นที่ว่าจะให้ขายของ อืม ก็ไปบอกเขาว่าขายไก่ทอดนะ อืม อยู่ดีก็กลายเป็นหมูปิ้งเขาก็งงเหมือนกัน แล้วผมก็เสนอตรงนั้นแหละว่าที่ขายไก่ทอดตรงนั้นอะทำเลมันอยู่ใกล้ห้องขนของขนอะไรไปมันง่าย แล้วเขาบอกว่าเปลี่ยนสคริปต์เป็นหมูปิ้งแล้วจะไม่ให้ขายตรงนั้นด้วย จะให้ไปหาไซต์งานก่อสร้างในการขายหมูปิ้งหมูปิ้งผมก็แย้งนะว่าทำไมเขาจะให้ทำแบบหาสูตรมาหมักอะไรเองด้วย โอเค ผมก็เลยแย้งว่าถ้าไม่ให้ขายไก่ทอดหมูปิ้งนี้ สามารถแบบซื้อสำเร็จรูปมาปิ้งขายเลยได้ไหมเพราะว่ามันสะดวกกว่า เพราะว่าเราไม่ถนัดด้วยกลัวหมักออกมาแล้วมันจะแข็งแล้วทีนี้คนก็จะ อ่า ไม่ติดใจถ้าคิดว่าจะสร้างอาชีพให้เราครับเราไม่ถนัดแล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะคนก็จะซื้อแค่ครั้งเดียวเขาก็จะไม่กลับมาซื้ออีก ครับ ถ้าเป็นหมู คือเรา ปิ้ง คิด นะ ว่าในมุมของเราคิดว่าเรากำลังสร้างอาชีพถูกต้องไหม ใช่คิดว่าจะสร้างอาชีพ แต่เขาไม่ได้คิดอย่างนั้น ใช่ เขาคิดเป็นคอนเทนต์ อยู่ดีก็บอกว่าเดี๋ยว อย่าไปซีเรียสมันคือคอนเทนต์เฉยๆทางบริษัทเป็นคนลงทุนให้ทางบริษัทเป็นคนขาดทุน ไม่ต้องซีเรียสคือให้มันเป็นคอนเทนต์อย่างเดียว แต่ตอนแรกบอกว่าที่ถามอะค่ะคือจะสร้างให้หนูเลยแบบว่าจะลงทุนให้แล้วแบบว่าให้เป็นอาชีพเสริมหารายได้เพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ครับไปที่ออนไลน์ของเราทีโรดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงนะครับแบบผมเกรงใจแขกรับเชิญอีก2ท่านยังไม่ค่อยได้พูดเลยนะฮะแต่ว่าคุณทูลิปเนี่ย
เคยมีคนมาจ้างอย่างนี้ไหมว่าให้ทำคอนเทนต์แบบนี้ เยอะ แล้วต้องทำแบบเรานะ ใช่ค่ะ ไม่ได้เป็นตัวตนของคุณนะทำแบบเรา ไม่มีความสุขเลยค่ะ อ้าวเดี๋ยวเรื่องราวเป็นยังไงช่วงหน้ากลับมาติดตามนะครับรวมถึงมุมของกฎหมายตรงนี้จะทำอะไรได้บ้าง เพราะว่าผมมีข้อมูลนะฮะการยึดช่อง TikTok ของเขาห้ามรับบริจาคของเขามีอยู่ในสัญญานะอ้าวตายแล้วถ้าอย่างนี้จะไปยังไงต่อสำหรับสองคนนี้เดี๋ยวหาทางออกกันร่วมกันนะครับในออนไลน์นะครับสำหรับทีวีขอบคุณก่อนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ เจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ สิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น เลือกสิ่งที่ใช่ ทุกท่านเรเข้ามากดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับ วันนี้เราจะมาเตือน อัน ภั นั้น ย ค่ะเลยค่ะดูแล อันนี้น่าจะค่าของป่ะคะ อันนั้น กระดาษรีไซเคิล รีไซเคิลครับผม ตายแล้ว อันนี้ก็คอนเทนต์ วันนี้ที่ว่าไอหาหมูปิ้งอะไรเนี่ย ใช่มีสตอรี่บอร์ดไว้ด้วยสตอรี่ไลน์สตอรี่ไลน์สคริ มี ปต์ ลิสต์ราคาด้วยต้องห้ามเกินงบนี้ เป็นสคริปต์แบบเราคิดเองเขาบีฟให้ด้วยอย่างนี้มีอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะแต่ส่วนมาก ส่วนมาก เขาจะเป็น มี บีฟทั้งหมด มี ค่ะ แต่ต้อง พระว่ ตามเขา ออกความเห็นออกได้แต่ว่าเหมือนเราแย้งไปแล้วเขาไม่โอเค ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลย ขอบคุณค่ะ ต้องทำจำใจทำ ใช่ พอเราแย้งแบบนี้ก็เหมือนแบบว่าเริ่มยกตัวอย่างเรื่องที่ลูกเราแบบป่วยเข้าโรงพยาบาล แล้วก็เขาเบิกตังค์ให้เราก่อน กลายเป็นบุญคุณ แล้วก็จะเรื่องอ้างเรื่องสัญญา ก็คือก่อนหน้านั้นบอกว่าเราสามารถเสนอไอเดียได้หรือแย้งได้ พอหลังเซ็นสัญญาก็กลับกลายเป็นว่า พอเราแย้งหรือเสนอไอเดียกลายเป็นว่าเราไม่ทำตามเขา ก็จะอ้างคำว่าบุญคุณ ค่ะ เรื่อง ได้ไหม ค่าเบิกมารักษาลูกแล้วก็ ได้ไหม ไอ้เนี่ย อุ๊ยเขาจ่ายค่ารักษาลูกให้เราด้วยเหรอคะ เราเบิกในส่วนของเงินเดือนก่อนครับ ใช่ สวัสดีครับ พวกเราครอบครัวบิ๊กบอส เนี่ยเดี๋ยวลองโอเค ที่บิ๊ก ลอง อาสาไปหางานทำทุกวันจนถึงตอนนี้ยังหางานที่เหมาะกับสาไม่ได้เลยครับ ผมพูดขัดมากนะพี่แต่เขาทำให้เนียนแบบนี้เลยอะผมพูดติดขัดแต่เขาทำให้ แสดง ดี ว่าผมเนียนเลยดิ ใช่ครับ ผมเป็นได้ นี่เขา AI อุ้ย แต่น่าจ้างเขาเนอะถ้าเก่งขนาดเนี้ย AI โอ้ย พร้อมยัง จริง มาไหม สาเหตุที่พวกเราต้องได้หาอาชีพเสริมพอน้องบอสเข้าโรงพยาบาลกระทันหันครับน้อง นี่โหดมากเลย เสียหนักมาก เขียนอย่างนี้เลยเหรอ และซึมลงตอนแรกบิ๊กกับสายังไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร ก่อนหน้านั้นน้องกินหลายอย่าง รวมถึงน้ำส้มที่คุณตาซื้อมาให้ด้วยครับแต่คุณตาอยู่ต่างจังหวัด คุณตาอยู่ เอาอยู่นี่เหรอ่ะ อยู่ชั้น 5 เราอยู่ เนี่ย ไม่รู้แน่ชัดว่าอะไรเป็น พร้อม สาเหตุ มา 5 4 3 2 กลับกันต่อนะครับถือว่าเทในช่วงของออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับคุณบิ๊กนะคุณสานะฮะสองสามีภรรยาไรเดอร์นะครับที่ทัวร์ลงหนักจนเขาทนไม่ไหวปรากฏว่าออกมาบอกหมดเปลือกว่านี่คือการจ้างทำคอนเทนต์อยู่ในช่องของเขานะครับมันเป็นสัญญาที่เขาเซ็นไปแต่สัญญาอยู่ไหนอยู่ที่เอเจนซี่ไม่ได้อยู่ที่เราแม้แต่ฉบับเดียวทนายเจมส์ก็บอกเอาละไม่เห็นสัญญาไม่รู้จะไปยังไงแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะพยายามหาทางออกให้นะครับทนายเจมส์ทนายนิติธรแก้วโตนะฮะรวมถึงครีเอเตอร์และอินฟลูเอนเซอร์นะครับคุณทิวลิปกัญญาพักนะฮะซึ่งเป็นบุคคลหนึ่งที่เริ่มต้นจากอย่างนี้แหละแบบทำในสิ่งที่เราชอบถูกต้องไหม ค่ะ ทำมาเรื่อยๆเลยตอนนี้คนตามเป็นล้านแล้วเนี่ยใช่ไหม ค่ะ แล้วก็รีวิวของเต็มไปหมดเลยนะรีวิวจากใจของเขาเอง ผมเป็นลูกค้าด้วย ผมหลงเชื่อ ผมหลงเชื่อเขา มันก็จะมีกฎนะเกี่ยวกับการรีวิวด้วย ซึ่ง ครั จ บ ริงๆคุณทูลิปเจอผมเคยคุยกันก่อนหน้านี้เนาะ ใช่ แล้วเจอมาหลากหลายรูปแบบนะครับรูปแบบที่ฝืนใจทำก็ไม่ไหวก็ไม่รับแล้ว ไม่รับค่ะ อะไรที่มันฝืนใจทำฟังเรื่องราวของน้องสองคนนี่คือมันทำให้เราย้อนกลับไปถึงวันที่เราเพิ่งเริ่มต้นบ้างปะ คือทิวลิปเริ่มต้นนะคะทิวลิปไม่ได้มีเอเจนซี่ไม่ได้มีอะไรเลย ทุกวันนี้ทิวลิปก็ไม่มีแบบอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีตัวแทน ใช่ไม่มีตัวแทนไม่มีอะไรเลย อาจจะมีเอ
เอเจนซี่อาจจะเป็นบริษัทที่เขามาว่าจ้างแบบจ้างโฆษณาจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแต่ว่าถ้าเป็นเอเจนซี่มาควบคุมทิวลิปอย่างเงี้ยทิวลิปไม่เคยเจอซึ่ง เคยได้ยินไหมเคยได้ยิน เคยมีคนมาทาบทามเหมือนกันค่ะ เมื่อเริ่มทำเป็นแบบติ๊กต็อกเกอร์เป็นแบบยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มมา 3-4 ปีแล้วนะคะที่เคยเจอเนี่ยค่ะ อ๋อเหรอ ใช่ค่ะ อ๋อแสดงว่ามีตั้งแต่ยุคก่อนหน้านี้แล้ว ใช่ เหรอ ค่ะ ตั้งแต่คนตามประมาณ100,000 กว่าเลยค่ะ คือคนแบบก็จะมีคนแบบส่งข้อความมาสวัสดีค่ะเป็นภาษาอังกฤษส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษตอนนั้นนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ แต่ตอนนี้คือเขาน่าจะแบบอัพเวลแล้วผ่านมาหลายปี อ๋อ ใช่แล้วทิวลิปคิดว่าไม่ใช่แค่น้อง2 คนหรอกที่เจอแบบนี้ เพราะว่าขนาดทิวลิปอะยังเคยเจอแต่แค่ทิวลิปไม่เข้าร่วม เพราะว่าทิวลิปมีความรู้สึกว่าฉันทำของฉันเองฉันโตของฉันเองทำไมฉันจะต้องไปมีส่วนแบ่งทิวลิปคิดแบบนี้นะคะ ก็เลยยังไม่เคยเจอแบบนี้ค่ะ แต่มันมีคนพยายามจะทาบทามเราให้ทำแบบ บ่อยมากทุกวันนี้ก็ยังมีค่ะ ที่เป็นสคริปต์ที่เป็นบอกว่า ใช่ คุณต้อง ค่ะ พูดอย่างนี้คุณต้องทำอย่างนี้คุณต้องออกมาแนวนี้อย่างนี้เลย ใช่ค่ะ ก็มีอยู่ ใช่ค่ะ อ๋อโอเคทนายเจมส์ ครับ ไอ้แบบนี้พอสัญญาไม่ได้อยู่กับตัวนี่ยากแล้วใช่ไหมฮะเหนื่อยแล้วใช่ไหมฮะ เอ่อ ถ้าสมมติเกิดเขาอ้างสัญญา ไม่ บอกว่านี่ไง1 2 3 4 ไม่เชิงพี่คือต้องบอกอย่างนี้ก่อน ตอนเนี้ยต้องแยกกันก่อนว่าสัญญาลักษณะเนี้ยมันเป็นสัญญาจ้างทำของ หรือเป็นสัญญาจ้างแรงงาน เพราะเขาตกลงกันเป็นเงินเดือนด้วยถูกไหมฮะแล้วมีการแบ่งอันนี้ก็เลยยังอาจจะแยกไม่ออกแต่ผมเทใจไปทางสัญญาจ้างทำของ ต้องบอกก่อนทั้งสองลักษณะสัญญาจ้างไม่ว่าจะจ้างทำของหรือจ้างแรงงาน ไม่จำเป็นต้องมีลายลักษณ์อักษรก็ฟ้องร้องกันได้นี่ผมสอนเป็นทริคเลย ไม่ว่าใครก็แล้วแต่มาว่าจ้างอะไรแล้วเราไม่จ่ายตังค์นะครับเราไม่จำเป็นต้องมีสัญญาไปฟ้องได้เลยนะครับฟ้องได้ไม่เกี่ยวกันนะครับโอเคคราวนี้เริ่มต้นเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเขาผิดสัญญากับเราเนี่ยตามที่เคยบอกเราไว้เนี่ยตรงจุดไหนตรงจุดไหน เช่นเฮ้ยพี่ผมไม่ไหวแล้วเพราะว่าเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยคือพอทัวร์มันลงหนักๆเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเราแล้วเราทำต่อไม่ได้ถูกไหมอันนี้คือประเด็นหลักที่เราขอยกเลิกสัญญาถูกไหมครับอันนี้มันมีผลกระทบกระเทือนต่อจิตใจ อันนี้เขาเป็นฝ่ายยกเลิกสัญญาครับ เอาเป็นฝ่ายยกเลิกสัญญาด้วยโอเค ใช่ค่ะ เขาอ้างเหตุผลอะไรอะคันนี้ บอกว่าหนูไม่ทำตามแผนที่บริษัทหรือว่าที่บริษัทบีฟมาเราแย้งเหมือนเราแย้งไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกคือมันหลายรอบที่เราแย้งค่ะเขาคงหมดความอดทนเลย จะยกเลิกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ โอเคก็ไม่เป็นไรคืออย่างนี้สิ่งที่เราไม่ว่าฝ่ายไหนเลิกสัญญากันเนาะ ครับ ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายมีเหตุผลเป็นของตัวเองนะครับประเด็นปัญหาคือใครเสียหายมากน้อยยิ่งหย่อนกว่ากันนี่คือสาระสำคัญ น้องเสียหายยังไงอะนะครับจุดแรกเลยที่ผมคิดว่าคุณอะโดนซื้อใจ เพราะเขาอะเก่งเรื่องจิตวิทยา เพราะเขาคุยกับคุณอะเรื่องที่คุณอะเดือดร้อนซะก่อนเขาซื้อใจคุณด้วยคำพูดเพื่อให้คุณอะเข้าทำสัญญากับเขาพอเข้าสัญญากับเขาแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะเขียนข้อสัญญาเนี่ยเพื่อให้เขาอะได้เปรียบนะประเด็นเนี่ยคนอะกลัวเพราะอะไรรู้ไหมสัญญาไม่ได้อยู่ในมือก็เลยไม่รู้ว่าเซ็นอะไรไปเนี่ยผมเห็นหลายเคสแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยสิทธิ์อย่างหนึ่งนะผมบอกเลยทุกคนเลยว่าถ้าใครก็ตามแต่ที่ชวนเราทำสัญญาแล้วไม่เอาสัญญาให้เราเขาตั้งใจมาโกงแล้วล่ะอันนี้ต้องท่องไว้อย่างนี้นะไม่ได้หมายถึงเคสนี้นะหมายถึงเคสทั่วไปนะครับโอเคล่ะคราวนี้สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยโอเคเรื่องของการผิดสัญญาทางแพ่งเรื่องสัญญาจ้างทำของทำเสร็จแล้วคุณไม่ได้เงินไม่ได้อะไรก็ว่ากันไป คุณก็เรียกร้องค่าเสียหายกันไปเนาะอันนี้ผมก็ไม่รู้คุณเสียหายยังไงบ้างนะหน้าที่นำสืบเรื่องของค่าเสียหายเป็นหน้าที่ของฝ่ายกล่าวหาคุณจะไปกล่าวหาเขาว่าเขาทำให้คุณเสียหายคุณก็ต้องไปเรียกร้องออกจากเขาไม่รู้เป็นเงินเท่าไหร่อันนี้เป็นหน้าที่นำสืบของคุณแต่อีกอันนึงที่น่าสนใจเท่าที่ฟังมาคือเรื่องของการเข้าถึงระบบหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์ก็คือ TikTok ของคุณเนี่ยโทษช่องต่อของคุณเนี่ยนะครับเขาเอาช่องของคุณไปอันเนี้ยของคุณอ่ะสร้างมาก่อนคุณทำให้มันมีมูลค่ามาก่อนมันคือของคุณเขาไม่มีสิทธิ์ให้เขาไม่มีสิทธิ์เอาไปอันที่หนึ่งอันที่สองฮะการที่เจ้าของช่องอนุญาตให้ใครคนใดคนหนึ่งเข้าช่องนะครับอนุญาตเพียงแค่ครั้งเดียวแต่ครั้งต่อไปเขาไม่ได้อนุญาตนั่นหมายถึง
ผิดพรบคอมนะครับเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์หรือข้อมูลของผู้อื่น โดยไม่ได้รับอนุญาตผิดพรบคอมพิวเตอร์ครับ อย่างนี้นะครับทางทีมงานของผมได้มีโอกาสพูดคุยกับบริษัทเอเจนซี่นะครับก็ไม่ต้องไปเอ่ยนะครับบริษัทอะไรนะครับแต่ว่าทางทีมงานของผมน้องโบโปรดิวเซอร์เนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยซึ่งทีมงานของเราคุยหลายประเด็นหลายนาทีมากนะครับคุณผู้ชมคือมันมีหลากหลายประเด็นแต่เอาประเด็นเรื่องของนี่ก่อนช่องต่อของคุณเนี่ยนะครับประเด็นเรื่องของการยึดช่องทางบริษัทเขาอธิบายมาแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมบอกไงรู้ไหมบอกว่าในสัญญาระบุไว้ชัดเจนว่าช่องถือเป็นทรัพย์สินของบริษัทในระหว่างที่ร่วมงานกันเลิกสัญญาแล้วคุณก็ต้องคืนช่องถือว่าเป็นทรัพย์สินของบริษัทในระหว่างที่ร่วมงานกันและบริษัทมีรหัสเข้าช่องตั้งแต่แรกเมื่อเกิดการละเมิดสัญญาขึ้นบริษัทจึงทำตามขั้นตอนโดยการเปลี่ยนรหัสผ่านเพื่อระงับการเข้าถึงและดีดน้องไรเดอร์และภรรยาออกจากช่องครับปุ๊กดีดคุณออกไปอันนี้ผิดมาตราพรบคอมมาตรา9ครับลบข้อมูลแก้ไขข้อมูลของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่เขาบอกเขาเซ็นสัญญาว่าเป็นทรัพย์สินของบริษัทไงมันเป็นทรัพย์สินยังไงมันเป็นทรัพย์สินระหว่างมีสัญญาถ้าเลิกสัญญาแล้วคุณก็ต้องคืนเขาคำถามก็คือทีมันก็ถามต่อนะอ้าวถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราไม่รู้กฎหมายเนาะทางทีมงานเราก็แบบก็ถามเขาก็ฟังเขาก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาก็อธิบายไปอย่างนี้คำถามเราถามต่อบอกว่าอ้าวแล้วไอ้ช่องเนี่ยมีโอกาสที่จะคืนเขาหรือไม่ครับถูกต้องไหมเขาบอกว่าตอนนี้กำลังปรึกษาทนายความอยู่เนื่องจากทางครอบครัวได้ไปโพสต์ประจานบริษัทด้วยถ้อยคำหยาบคายก่อนที่บริษัทจะทำการยกเลิกสัญญาเสียอีกเขาอ้างอย่างนี้ครับก็ต้องไปดูครับต้องแยกเป็นส่วนๆป่ะโอเคต้องแยกเป็นส่วนๆเลยการโพสต์นะครับต้องไปดูอีกว่าถ้อยคำหยาบคายต่างๆเหล่านั้นมันเป็นเรื่องของการดูหมิ่นหรือมันเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทหรือมันเป็นเพียงแค่การระบายอารมณ์ต้องดูแยกส่วนกันครับถ้าเกิดเป็นการระบายอารมณ์อันเนี้ยมันจะไม่ได้ผิดเรื่องของการหมิ่นประมาทเนอะแต่ถ้อยคำบางอย่างที่คุณไปดูถูกดูแคลนเขาอาจจะเป็นการดูหมิ่นก็ไม่เป็นไรครับปรับนิดหน่อยโทษมันน้อยนะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่คุณอยากได้มากที่สุดเดี๋ยวผมจะถามในช่วงท้ายนะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นผมอยากจะให้เล่าต่ออันนี้เราพอประมาณเนาะทิลิปนะคุณทนายเจมส์พอประมาณแต่อยากให้เล่าถึงว่าไอ้จุดแตกหักเนี่ยพอมาถึงร้านข้าวหมูปิ้งกับไก่ทอดนี่คือจุดแตกหักใช่ไหมฮะที่ทำให้คุณทนไม่ไหวมันยังไงนะฮะพอเราอยากจะทำไก่ทอดเขาบอกไม่เอาทำหมูปิ้งดีกว่าตอนแรกเขายินดีที่จะให้เราทำไก่ทอดใช่ถูกต้องไหมฮะทุนให้บอกว่าซื้อของมาให้แล้วมีอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นลิสต์ใช่ไหมพร็อพต่างๆเขาลงทุนให้คุณไปซื้อมาอันนี้เขาเป็นคนถามหนูว่าถ้าขายไก่ทอดจะต้องมีอะไรบ้างหนูก็เลยลิสต์ไปเลยค่ะว่ามีอันนี้คือที่แบบว่าต้องแบบใช้ในการทำขายอะไรอะค่ะก็คือส่งไปให้เขาแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้พี่จะไปซื้ออุปกรณ์นะก็คือแล้วก็หลังจากนั้นก็คือผ่านไปเวลาผ่านไปก็คือทักมาบอกว่าพี่ไปเตรียมของมาหมดแล้วคือไปเลือกซื้อมาหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็มาบอกว่าเดี๋ยวเราจะไม่ขายไก่ทอดแล้วนะคือจะขายเป็นหมูปิ้งแทนเพราะว่าทางคอมเมนต์พี่ๆแฟนคลับผู้ติดตามอะค่ะเชียร์ว่าให้ขายหมูปิ้งว่าทำไมเขาอยู่ดีๆมีคอมเมนต์เชียร์ให้ขายหมูปิ้งคือเราบอกในติ๊กเราบอกในแพลตฟอร์มว่าเราอยากจะหาอาชีพอย่างนี้หรือไงก็คือเหมือนว่าคือตอนแรกมันจะเป็นคลิปที่แบบว่า EP ที่หางานแบบ EP แรกคือไม่ทำอะไรเลย EP 2คือไปหางาน EP 3ก็เลยต้องมาขายหมูหาอาชีพใช่คนก็เลยคอมเมนต์มาเต็มเลยใช่หมูปิ้งสิหมูปิ้งสิหมูปิ้งสิบริษัทเห็นปั๊บอ้าวหมูปิ้งมาเว้ยเอาตามอัลกอริทึมใช่ไหมหมูปิ้งมามันเป็นอย่างนั้นเหรอฮะเป็นอย่างนั้นบนโลกออนไลน์อธิบายให้ฟังสั้นๆนิดนึงถ้าสมมุติว่าคนดูชอบอันไหนครีเอเตอร์ก็ต้องคล้อยตามคนดูคอมเมนต์ส่วนมากไปทางแบบอยากจะให้ขายหมูปิ้งแล้วเรามาขายไก่ย่างใครจะดูเราอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าคอมเมนต์ของคนมันมีอิทธิพลมากเขาเรียกเสพติดไหมเสพติดคอนเทนต์เสพติดค่ะก็จะดูว่าทำตามที่เราคอมเมนต์หรือเปล่าใช่ค่ะคนเขาเริ่มติดตามเราแล้วทีเนี้ยเขาชอบเราแล้วค่ะ FC ชอบเราแล้วทีนี้พอเราทำตามใจ FC บ้างเขายิ่งชอบใหญ่เลยเลยกลายเป็นแบบตายแล้วคุณทุลิปมีไหมมีคนให้คุณทำอะไรบ้างไหมมีค่ะก็ทำค่ะอะไรบ่อยมากที่เขาอยากให้คุณรีวิวโอ้ยตอนนี้เขาอยากให้กินแอปเปิลไหหนานค่ะแอปเปิลกรอบของจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะผมก็มีมี FC มาขอให้คุณทำอะไรมีให้ผมไปดูไลฟ์สด4 ชั่วโมงน่ะอุ้ยตายแล้วไปดูไลฟ์สด4 ชั่วโมงเพื่ออะไรแอคเคาท์ทนายเจมขึ้นปะคะผมเป็นแอคเคาท์แหละเขาขึ้นนะผมขึ้นเลยอ๋อคือ FC มีอิทธิพลกับการบริษัทจะเลยตัดสินใจบอกเฮ้ยถ้าอย่างนี้หมูปิ้งน่าจะมาไก่ทอดไม่เวิร์ก
แล้วเขามาบอกกับเราบอกว่าอ๋อไก่ทอดนะไม่เวิร์กหมูปิ้งอะเวิร์กอย่าไปคิดมากเป็นคอนเทนต์ ใช่ แต่ในใจของพวกเราคือ จริงจังมาก เราจริงจังมาก ใช่ อยาก ครับ ทำอาชีพ ใช่ จริงๆ เราเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น ใช่ครับ แต่ เขา สุดท้าย ต ไม่ อน ได้ แรก เป็น เขาบอกมาแบบนั้นค่ะ ใช่ครับ ว่าจะลงทุนแบบเพื่อสร้างอาชีพให้เราจะได้มีรายได้เพิ่ม อะไรเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้พอเริ่มเปลี่ยนมาเป็นหมูปิ้งเขาก็จะพูดอีกแนวว่าอย่าไปซีเรียสบริษัทลงทุนให้บริษัทเป็นคนขาดทุนอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นค่อยคอนเทนต์อะไรเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วตอนนั้นรู้สึกไงพอเขาพูดอย่างนี้ โอ้ท้อมากค่ะ ไม่โอเค คิดว่าตัวเองจะแบบก้าวไปอีกขั้นหนึ่งที่จะมีรายได้เสริมขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งมีเงินเดือนแล้วก็มีแบบ ธุรกิจ ขายใช่ค่ะ ค้าขาย ใช่เป็นของ กิจการ ตัวเองใช่ ได้เงินสองทาง ใช่ค่ะ ไหมคะ ใช่ แล้วสุดท้ายได้ยังไงต่ออะก็ต้องเดินหน้าต่อ ก็มีแย้งเหมือนกันก็เลยทำให้แบบเนี่ยครับมาอ้างว่าไม่นึกถึงตอนที่ไม่ดัง ลูกเข้าโรงพยาบาล ใช่ แล้วก็ขอเบิกเงินมารักษาลูกก่อน ไม่นึกถึงตรงนี้บริษัทอื่นเขาไม่ช่วยคนอย่างนี้นะ ก็แบบกลายเป็นว่าเป็นบุญคุณ เป็นหนี้บุญคุณเขาอีก ใช่ครับ แล้วก็ว่าทำไมคุณไม่ทำตาม มันมีสัญญาแบบบอกอยู่ ทั้งที่บอกว่าเราสามารถแย้งได้ หรือแนะนำได้ มันก็เลยเริ่มไม่โอเคครับ มันเริ่มไม่ใช่แบบชีวิตครอบครัวผมละ มันเหมือนเป็นคอนเทนต์ มันเป็นการบังคับเรา เป็น แหละทีเนี้ย แบบบังคับให้เราทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ วันนี้ ใช่ ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะพี่ มันก็เริ่มไม่โอเคตั้งแต่ ขาบอกตอนแรก จุดนั้น บอกจะเร็วๆเลยนะคะ คือครอบครัวน่ารักอยากให้เป็นคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ยค่ะเขาชอบ แต่หลังจากนั้นพอเซ็นสัญญา มันไม่ใช่อะค่ะพี่ คือกลับกลายเป็นว่าใช้บังเอาสัญญามาขู่มากกว่า ใช่ครับ คือถ้าเราแย้งเขาจะพูดแล้วว่าถ้าไม่ทำตามที่ทางบริษัทแบบว่าได้มีเขียนสัญญาไว้หรือว่าวางแผนไว้อะไรก็จะขู่แล้วก็เอามาเขียนแบบพิมพ์มาหาเราอย่างเงี้ยค่ะ ทุกครั้งที่เราจะแย้ง แล้ว ใช่ ก่อนหน้านี้เขาเคยให้ตังค์เราไหมที่เขาอ้างอะบอกว่าลูกไม่สบายนู่นนี่นั่นเขาเคยให้เราเคยขอ ให้ค่ะ ให้เบิกค่ะก็คือ เบิกอะไรบ้างมีกี่ตัวอย่างยกหน่อย ก็คือ 1,000 แรกคือที่ให้ค่าเสียเวลาที่เราไปหา โอเค เขา นั่ ค่ะ นจบ 2 คลิปแรกที่แมท โอเค 1,000 ค่ะ นั่นจบ แล้วก็หนูมีเบิกมา 2,000 ค่ะ วันที่เซ็นสัญญา แต่ขอเบิกก่อน อ๋อใช่วันที่เซ็นสัญญาก็คือ 2,000 เพราะว่าหนูบอกว่าคือหนูอะค่าใช้จ่ายไม่พอค่ะ แล้วแบบคือช่วงนั้นค่าแอร์ขึ้นด้วยค่ะ ก็เลยบอกว่าขอมาใช้สัก 2,000 อะไรนะคะ แต่เขาก็ถามนะคะว่าจะเอาเท่าไหร่แบบว่าให้พอไปเลย หนูก็เลยว่า 2,000 เนี่ยยังไงก็พอแบบว่าคือให้เราได้ใช้ชีวิตใช่ค่ะ แล้วก็ตรงนั้นจบไปก็คือบอกเขาพิมพ์มาแบบว่าเป็นลิสต์มาค่ะว่าทางบริษัทจะไม่ให้เบิกล่วงหน้าแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือแบบว่าคือเหมือนแบบไม่ให้เบิกยิบย่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบพิมพ์มาหลังจากที่เบิก 2,000 นั้นไปแล้วที่เขาโอนส่งสลิปมา ครับ แล้วก็น้องบอสป่วยค่ะ ก็เลยมันไม่มีหนทางค่ะ ก็เลยเรามีบริษัทอยู่นะเขาอาจจะช่วยเราได้อะค่ะ ก็เลยทักไปขอความเห็นใจอีกว่าพี่คะอันนี้หนูสามารถเบิกได้อีกไหมลองคุยกับแบบเจ้าของได้ไหมว่าเขาจะโอเคไหมถ้าหนูจะเบิก ลูกไม่สบาย ใช่ใช่ แล้วเขาว่าไง ก็เขาบอกว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาก็โทรมาถามค่ะว่าแบบว่าก็คือตอนแรกค่ะเขาเรียกว่าอะไรก่อนถ่ายคอนเทนต์ก็คือน้องบอสป่วย ก็คือเหมือนตอนนั้นหยุดถ่ายไปวันหนึงเลยเพราะว่าให้น้องบอสพักผ่อน ใช่ครับ ก็คือเขาบอกว่าเท่าไหร่บอกมาให้ไปโรงพยาบาลเด็กเลยค่ะ ให้ไปโรงพยาบาลเด็กแถวย่านพหลโยธิน ไม่เป็นไรแล้วไปไหม ไปค่ะ ไป ก็คือ แล้วเขา มั จ่าย น ให้ไหม ดึกด้วยครับ ใช่ค่ะเขายินดีที่จ่ายค่ะ ก็คือหักจากเงินเดือน อ๋อโอเค เงินเดือนเรา ใช่ ค่ะ ก็คือ 2,700 2,700 เขาจ่ายแต่หักจากเงินเดือนเรา ใช่ครับ แต่อ้างว่าเป็นบุญคุณเวลาเราแย้ง อาจจะ เรื่องที่ไม่โอเค แล้วในระหว่างที่เขาเข้าควบคุมต่อของเราเนี่ยเนาะเราเห็นไหมว่าเขามีการสร้างรายได้แบบไหนยังไงครับ มีไหมมีเขาเปิดรับรายได้ไหมหรือไม่รู้ ไม่มี ไม่มีเปิดรับรายได้เลยนะ ไม่รับ แล้ว โฆษ ก็ ณ ตะกร้าอะไรอย่างงี้มีไหม ตะกร้าหนูเป็นคนปักเองทั้งหมดค่ะ ต ก่ อน อนหน้า ที่ นั้น หนูยอดผู้ติดตามถึง 1,000 แล้วสามารถปักได้ อ๋อ นั่นคือเราทำของเราเอ ใช่ ง อันนั้นหนูทำ แต่หลังจากที่เราร่วมงานกับเขาแล้วเขามีปักตะกร้าให้เราอะไรไหม ไม่มีค่ะ เหมือนมีคนเนี่ยเหมือนมีคนดูเขาถามเรื่องโดเนทอะไรพวกเนี้ยเรารู้ เรื่ เรื่ อ อง ง บริจาค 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 มีไหม บริจาคก็คือมีพี่ๆแบบหมายถึงว่าเข้ากับบริษัทแล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่คุณ ใช่ ร่วมกับบริษัทแล้ว อ๋อ เขามีเงินบริจาคตังค์ ไม่มีค่ะ เขาไม่ให้รับ ไม่มีหรือไม่รู้ ไม่ เขา น่าจะไม่รู้ ให้ มากก ไม่ ว่า ให้ ป่ะ รับ เขาไม่ให้รับ ไม่ให้ตอบ แต่ว่า คุณไม่รู้เลยแต่ว่าเขาผูกกับบัญชีไหนยังไงคุณรู้เรื่องปะ ไม่รู้ค่ะ นี่ไง แต่ว่ามันมี
ช่วงที่แบบว่าคือมีพี่ๆเขาคือเห็นแล้วขายหมูปิ้งใช่ไหมคะแล้วก็แบบอยากทำบุญอยากอุดหนุนน้องบอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีอยากแบบว่าโอนมาแต่เขามาไม่ได้เขาอยู่แบบต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะแบบเป็นพี่ๆ FC ครับ หนูก็เลยเขาบอกว่าพี่อยากให้น้องจริง ๆ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ใช่หนูก็เลยแบบว่าตัดสินใจคือตอนนั้นอะคือเริ่มมีปากเสียงกันแล้วนะคะที่หนูแอบรับมาใช่ค่ะหนูก็แบบว่าคือส่วนตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นส่วนที่แบบว่าคนเอ็นดูน้องบอสอาจจะต้องได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะหนูก็เลยตัดสินใจคือตอบพี่ โดยใช้แอคเคาท์นั่นแหละ ๆใช่ค่ะ เขาก็เห็นนั่นเองใช่ไหม หนูไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าแต่ถ้าเขาเห็นเขาจะทักมาบอกตลอดค่ะว่าพี่บอกแล้วว่าอย่าตอบอย่าอะไรอย่างงี้ แต่ครั้งนี้เขาทัก อัน มา นี้เขาไม่ทำค่ะเพราะว่าหนูลบ อ๋อ ทำลายหลักฐานแต่ว่าพี่ๆเขาไอ้นี่โอเคยินดีทั้งหมดแบบว่าพี่ๆที่เขาตั้งใจให้อย่างเงี้ยค่ะใช่ มันแยกกันคืออย่างนี้ฮะคุณผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยเขามันมีเรื่องของการห้ามบริจาคห้ามรับของบริจาคซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่ทีมงานเราถามเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้นะเอา2ประเด็นแรกก่อนเรื่องของเงินเบิกล่วงหน้า ทางบริษัทตอบมาไงแล้วครับสำหรับเรื่องของการเบิกเงินล่วงหน้าแล้วไม่ได้นะครับทางบริษัทอธิบายว่าตามปกติพนักงานในบริษัทก็ไม่สามารถเบิกเงินล่วงหน้าได้อยู่แล้วและในสัญญาไม่ได้มีข้อตกลงเรื่องนี้แต่หลังจากเซ็นสัญญาไปได้แค่ 4-5 วันทางครอบครัวก็มีการขอเบิกเงินยิบย่อยไปแล้วรวมกว่า 5,700 บาทซึ่งตัวเลขก็ใกล้เคียงเนาะถูกต้องไหม ก็น่าจะ โอเคซึ่งทางบริษัทยืนยันว่าไม่ได้ใจดำวันแรกที่เจอกันกับเจ้านายชาวจีนก็ควักเงินส่วนตัวช่วยไป 1,000 บาทก็คือค่าเสียเวลาวันแรกที่เขาให้คุณ 1,000 บาทส่วนประเด็นเรื่องของการห้ามรับของบริจาคนั้นไม่ได้มีกฎหมายเขียนเอาไม่ได้มีกฎข้อห้ามเขียนเอาไว้ในสัญญาแต่บริษัทได้ตักเตือนเพราะมองว่าไม่เหมาะสมเนื่องจากเจตนาของการทำช่องคือการสร้างแรงบันดาลใจไม่ใช่สร้างความน่าเวทนาเพื่อรับเงินบริจาคเพราะจะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ในการรับงานในอนาคต ครับ เขาอธิบายเรื่องนี้ จุดแตกหักก็คือร้านไก่ทอดกับร้านหมูปิ้งสุดท้ายคุณทำร้านหมูปิ้ง ทำตามเขา ทำตามเขา ใช่ค่ะ ทำตาม และ เขา ทำได้ไม่นานหรือเปล่า เขาให้เป็นคอนเทนต์วันเดียวค่ะ ใช่ครับ แล้ วันเดียว ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็ลงสตอรี่ตอนหนูไปต่างจังหวัดไปทำธุระก็คือลงว่าวันนี้บิ๊กไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ตอนเช้าฝนตกอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันว่าเขาลงแบบนั้นทั้งที่ อยู่ต่างจังหวัด ใช่มันเป็นคอนเทนต์ใช่เราก็เข้าใจ แต่คนดู นี่ เขาไม่เห็น เขียนบทหมดเลยไหมพี่นะ เอามีบทด้วยนะฮะคุณผู้ชม วันแรก ต้องให้คุณทนายเจมส์ลองอ่านบท แล้วก็เดี๋ยวให้คุณทูลิปอ่านบทดูซิเขาน่าเชื่อถือกว่าเขาเขียนเป็นสคริปต์มาอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ค่ะ ผมขอดูแป๊บนึงนะก่อนให้ทนายเจมส์อ่านแป๊บเดียวคุณผู้ชมครับอ๋อนี่คือเขียนให้คุณอ่านเลยเนาะให้คุณพูดใช่ไหม ให้ผมนี่แหละพูด ผมไม่ได้พูดเก่งเหมือน เอางี้ให้ทนายเจมส์ก่อนเอาคุณทนายเจมส์ลองเป็นบิ๊กหน่อยสิ เป็นบิ๊ก คุณผู้ชมลองฟังดูนะฮะนี่คือบทที่เขาเขียนมาให้ลองครับ เดี๋ยวพี่บิ๊กเลยเริ่มหาว่ามีอะไรที่พวกเราพอจะทำเพิ่มเติมได้บ้าง และนึกถึงคอมเมนต์ของหลายๆ คนครับ มีทั้งแนะนำให้ไลฟ์ขายของขาย Delivery หรือทำงานออนไลน์ต่างๆ พวกเราขอบคุณทุกคำแนะนำมากๆนะครับ แต่บางอย่างก็ใช้ต้นทุนสูงเกินไปสำหรับพวกเราตอนนี้ แต่มีอยู่หลายคอมเมนต์ที่แนะนำเหมือนกันเลยครับว่าลองขายหมูปิ้งตอนเช้า และหลังจากขายเสร็จก็ไปวิ่งหางานต่อได้ แค่คิดพวกเราก็ตื่นเต้นแล้วครับ พอได้ไหมพี่ ได้ไหมคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาหน่อยได้ไหมทนายเจมส์ได้อยู่นะ พี่ภาคได้ดีกว่าผม ได้นะคุณอื่นลองคุณอื่นลอง ผมภาคได้มากนะ แต่เขาตัดต่อได้ดีเลยอะ ต่อนนี้เลยต่อแล้ว เอาแบบสมมติผม พวกเราไม่รอช้าเลยครับ คืนนั้นก็นั่งคิดกันทันทีว่าจะต้องซื้ออะไรบ้าง จริงๆ ไม่เคยทำหมูปิ้งขายมาก่อนเลยนะครับ เคยขายแค่ไก่ทอดธรรมดา อุปกรณ์ก็ต้องซื้อใหม่เกือบหมด โดยเฉพาะเตาปิ้ง อันนี้เตาปิ้งต้องเข้าแล้วสปอนใช่ไหม ใช่ไหมนี่มุมครีเอเตอร์เขามองตรงนี้เลยนะ ใช่ เดี๋ยวน้ำยาแบบผงไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คอนเทนต์ น้ำจิ้มมาแล้ว ใช่ ส่วนทุนที่เอามาลงบิ๊กก็ยังต้องยืมมาเหมือนเดิมครับ แต่ก็ตั้งใจว่าครั้งนี้จะพยายามทำดีที่สุด เพื่อจะค่อยๆ จัดการทั้งหนี้เก่าและหนี้ใหม่ไปพร้อมกันครับ โอ้โหนี่เขาเขียนขนาดนี้เลย ครับ อย่างนี้เลย อย่าง โดเนทจริงหรือเปล่าเนี่ย อย่างบางคำถ้ามันเว้นห่างเกินไปเขาก็ตัดให้มันมาแบบชิดกันเสียงรบกวนลบออกแบบเขาทำได้ดีมากเลย
งั้นเอาตัวจริงลองอ่าน ย่อหน้าที่ อ่านแย่ ย่อหน้าที่ 3 เนี่ยอ่าน บิ๊กลองศึกษาหลายร้านมากครับ ทั้งวิธีหมักราคาและวัตถุดิบ บางร้านใช้หมูหมักสำเร็จรูป อะไรประมาณเนี้ยแบบห่างๆ แต่เขาแบบสามารถทำให้ผมพูดได้ดีมากทั้งๆที่ใช่ครับถือว่าเขาเก่งมากเลย มาเป็นอย่างนี้เลย ใช่ครับผมอ่านไม่ดีส่งคลิปไปแบบคลิปเสียงไม่ค่อยดี แต่เขาตัดต่อให้ออกมาดีมากเขาก็ถือว่าเก่งนะ ตอนนั้นผมยังรู้สึกสงสารเขาเลยผมอ่านไม่ดีกลัวคนตัดต่อจะลำบา ไป ก สงสารเขาอีก ก็ผมอ่านได้แย่มากเว้นวรรคได้แย่มาก เนี่ย บาง แล้วเขา ที ก็ ก็ ทำ ลื เป็น ม BO ใช่ไหม ใช่ครับอุ๊ยแต่ เสียง มันส ภาพ นุกมาก วันแรกพวกเราตื่นเต้นมากครับ เฮ้ย ได้อยู่ แต่ก็แอบกังวลเหมือน เฮ้ กั ย น พี่ ว่า ได้ จะขายได้ไหม อืม พวกเรารีบมาตั้งร้านตั้งแต่เช้ามืด เพราะคนแถวนี้ออกไปทำงานกันเร็วครับ ตื่นเต้นต้องซ้ำเสียงขึ้นอีกนิดนึง พวกเราตื่นเต้นมาก แถวนี้ อันนี้มันเศร้าเลยอันนี้เดอะช็อกต้องเข้าเลย ช่วงแรกไม่มีลูกค้าเลยครับ นี่เศร้า บิ๊กเริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ ตรงนี้อาจจะขายไม่ได้ นี่เศร้านี่ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ลูกค้าคนแรกของพวกเราก็มาครับ เอ้ยได้เริ่มตื่นเต้น ทั้งบิ๊กและสาโล่งใจมากๆ อย่างน้อยก็รู้แล้วว่า พวกเรามีโอกาสจริง เอ้ย ๆ ถึงวันนี้ ไม่ธรรมดา จะยังขายได้ไม่เยอะ หรืออาจจะเหลือกลับไปกินเองบ้าง แต่สำหรับพวกเราแค่ได้เริ่มลงมือทำก็ถือว่าเดินออกมาอีกก้าวแล้วครับ หลังจากขายเสร็จ เดี๋ยวพวกเราก็จะไปวิ่งงานต่อ และสลับกันดูลูกเหมือนเดิมครับ หมูปิ้งไม้ละ 5 บาทอาจจะดูเล็กน้อย แต่พวกเราตั้งใจทำทุกไม้จริง ๆ ครับ ถ้าใครผ่านมาเจอพวกเราในตอนเช้า ฝากอุดหนุนครอบครัวเล็กๆ ของพวกเราด้วยนะครับ รักนะครับจุ๊บเขียนอย่างนี้เลยอ่ะ ใช่ครับมีคลิปเปิดที่แบบอะไรนะหลังจากหางานที่ให้สาและลูกทำงานด้วยไม่ได้ แล้วก็สร้างงานกันเองด้วยการขายหมูปิ้งครับ แล้วค่อยวิ่งงานต่อในช่วงในสคริปต์คือช่วงเย็นอะไรนะแต่ผมพูดว่าช่วงบ่ายดีที่เขายังไม่ให้ถ่ายแก้ไม่งั้นก็ต้องมาถ่ายใหม่อย่างว่าแหละคลิปนี้มันไม่สามารถถ่ายแก้ได้ไงเขาก็เลยต้องยอมให้เป็นแบบคำพูดที่แบบไม่เหมือนในสคริปต์ ผมเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังได้ไหมครับผมเคยทำคดีลักษณะนี้นะครับ ที่มีการทะเลาะกันเรื่องของเพจหนึ่งเนี่ยนะผมเคยทำคือเพจเนี่ยมันเป็นเพจที่มีบุคคลธรรมดาตั้งขึ้นมาเหมือนเคสอย่างนี้เลย แล้วเพจเนี่ยมันปังคนตามเป็น10 ล้านเลยนะครับคราวนี้ก่อนที่มันจะดัง10 ล้านเนี่ยมันมีบริษัทเข้ามาดูแลเพจนะครับโจทย์ของผมคือบริษัทเจ๊งก็เจ๊งไปไม่เป็นไรแต่เพจต้องเป็นของเขานี่คือโจทย์ของผมนะครับเหมือนของคุณคือถ้ามันจะเป็นเพจเนี่ยสมมติเพจเนี่ยมันจะเป็นของบริษัทหรือเป็นของหุ้นส่วนได้นะครับมันจะต้องเริ่มต้นจากบริษัทไม่ใช่เริ่มต้นจากบุคคลดังมาก่อนนะครับหรือในสัญญามีข้อตกลงไหมว่าถ้าสัญญาเลิกกันแล้วยกช่องให้เขาถ้าไม่มีเมื่อสัญญาเลิกกันต้องกลับคืนสู่ฐานะเดิมเสมือนหนึ่งไม่เคยทำสัญญากันคุณก็ต้องกลับไปครอบครองช่องเหมือนเดิมนะครับเพราะผมอย่างที่ผมบอกเขาเคยอนุญาตให้คุณเข้า1 ครั้งไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะเข้าได้ตลอดนะครับเมื่อสัญญาเลิกกันแล้วคุณไม่มีสิทธิ์เข้าไปแล้วนะครับเมื่อคุณเข้าไปไม่ธรรมดาคุณไปลบข้อมูลต่างๆใดๆอันนี้คือผิดมาตรา9นี่โทษหนักกว่าการเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่มีระบบป้องกันเนี่ยโทษหนักกว่าอีกนะพี่นะครับมันมีอยู่2 อย่างเข้าสู่ระบบกับเข้าถึงข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาตมี2 มาตรามาตรา5มาตรา7อันนี้มาตรา9เพราะว่าไปลบข้อมูลของเขาข้อมูลก็คือ username กับ password ถูกปะเนี่ยไปลบมาตรา9โทษหนักกว่าอีกตอนนี้กังวลอะไรไหมครับก็รู้สึกว่าโล่งใจอยู่นะที่พี่ทนายแนะนำมา ใช่ค่ะแต่ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องที่เขาขู่จะฟ้องอะไรเงี้ยค่ะ เขาบอกจะฟ้องเราเหรอ ใช่ค่ะเขาบอกว่าจะฟ้องเขาเรียกว่าอะไรนะที่พิมพ์มา หมิ่นประมาท ใช่ประมาณนั้นค่ะแล้วก็เขาเหมือนว่าได้ไปให้หนูว่าโทรกลับไปหาตำรวจที่เขาส่งเบอร์มากับชื่อเฉยๆหนูก็แปลกๆทำไมเขาไม่ส่งใบแจ้งความอะไรเงี้ยค่ะแต่หนูก็ไปปรึกษาแบบว่าทนายอาสาค่ะที่อยู่ตามสถานีตำรวจเขาก็แนะนำบอกว่าให้หนูว่าไปที่กรมแรงงาน
กรมอย่างที่ผมบอกอ่ะมันถ้ามันเป็นเรื่องของสัญญาจ้างทำของเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับกรมแรงงานเนาะกรมแรงงานเขาจะดูแลเรื่องของสัญญาจ้างแรงงาน อ๋ออันนี้มันขึ้นอยู่กับสัญญา ใช่ผมอ่ะคุณอาจจะอยู่ในลักษณะหนึ่งของสัญญาจ้างทำของ เพราะมันมีเป็นเงินเดือนก็จริงแต่ผมไม่รู้ว่าระบบการจ่ายเงินเดือนเป็นยังไงอะไรยังไงเพราะยังไม่ได้จ่ายเลยใช่ไหม ใช่ครับเพราะมันยังไม่ถึงเดือนมีปัญหา ยังไม่ถึงดีล มีปัญหากันก่อนแล้วเขาก็บอกว่ายกเลิกสัญญาเราก่อน โอเคยกเลิกสัญญาก่อนที่จะครบเดือนเงินเดือนก็ไม่ได้ ตอนนี้เท่ากับว่าคุณไม่สามารถเข้าช่องคุณได้แล้วใช่ไหมครับ ใช่ ใช่ครับ โดนล็อกออกไปหมดแล้วถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับ อย่างนี้นะครับคุณผู้ชม อันเนี้ยผมถึงบอกแยกเป็น2 ส่วนนี่สัญญาก็คือส่วนแพ่งส่วนที่เขาเข้าช่องเอาช่องเราไปเนี่ยอันเนี้ยมันว่าด้วยเรื่องของคดีอาญานะครับเพราะเราไม่ได้อนุญาตให้เขาเข้าแล้ว หลังจากเลิกสัญญาเนี่ยเขาหมดสิทธิ์ แต่ทางบริษัทก็ยืนยันบอกว่าถือว่าเป็นทรัพย์สินของบริษัทในระหว่างที่ร่วมงานกันบริษัทมีรหัสเข้าช่องตั้งแต่แรก เมื่อเกิดละเมิดสัญญาขึ้นมา ก็เลยเข้าไปทำตามขั้นตอนก็คือไปเปลี่ยนรหัสแล้วระงับการเข้าถึงแล้วก็ดีดเธอ2 คนออกไป สมมตินะสมมติเข้าไป อ่า แล้วลบทุกสิ่งทุกอย่างที่บริษัทได้สร้างขึ้นไม่ว่ากัน อันนั้นคือสิ่งที่คุณสร้าง แต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปลบรหัสอะไรของเขานะไม่มีสิทธิ์ แสดงว่าคอนเทนต์ก่อนหน้านี้ที่เขาทำกันเอง2 คนคุณห้ามลบ ถูกเพราะ แต่ถ้าจะเป็น content ทรัพย์สินของเขา อืม เป็นลิขสิทธิ์มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของเขาที่เขาได้สร้างขึ้นมาเอง ผมเชื่อว่าทางบริษัทเขาฟังรายการอยู่มั้งคุณโบเพราะคุณโบก็บอกเขาใช่ไหมครับอยากจะขอโฟนอินเขายินยอมไหมครับจะได้ถามเขาบอกว่าเขาอยู่ระหว่างการพูดคุยกับทนายอ๋ออยู่ระหว่างการพูดคุยกับทนายโอเคไม่เป็นไรอย่างนี้นะฮะจุดแตกหักเขาอธิบายอย่างนี้เรื่องของการขายไก่ทอดเพราะคุณบอกนี่คือจุดแตกหักของคุณถูกต้องไหม ครับ สุดท้ายคุณไม่ไหวไม่เอาแล้วใช่ไหมฮะอย่างนี้นะครับตัวแทนบริษัทเล่าด้วยน้ำเสียงที่อึดอัดและค่อนข้างมีอารมณ์พอสมควรนะฮะอันนี้คือทีมงานผมเขียนมาแบบนี้ ปัญหามันเกิดจากการที่ฝั่งครอบครัวจู่ๆก็ไปโพสต์ว่าจะเปิดร้านขายไก่ทอดโดยที่ไม่ยอมมาปรึกษา หรือบอกกล่าวทางบริษัทก่อนเลยสักคำซึ่งทางบริษัทก็บอกนะครับว่ารู้สึกว่าการทำแบบนี้มันข้ามหน้าข้ามตากันเกินไป ถ้าพูดกันแบบภาษาบ้านๆก็คือบริษัทไม่โอเคมากๆเพราะรู้สึกเหมือนฝั่งครอบครัวกำลังฉวยโอกาสเอาฐานผู้ติดตามเอายอดวิวและ engagement ที่บริษัทเป็นคนเหนื่อยคิดเหนื่อยปั้นขึ้นมา หารายได้เข้ากระเป๋าตัวเองแบบ 100% ซึ่งมันเป็นการละเมิดสัญญาอย่างร้ายแรงพอทางบริษัทเข้าไปตักเตือนและถามตรงๆว่าจะเอายังไงจะยกเลิกสัญญาแล้วไปทำกันเองไหมกลายเป็นว่าฝั่งครอบครัวกลับตีโพยตีพายไปเองครับคิดไปเองเป็นตู่เป็นตะว่าบริษัทจะไม่ให้เงินและยกเลิกสัญญาทั้งที่ตอนนั้นบริษัทยังไม่ได้ทำอะไรเลยและฝ่ายบัญชีของบริษัทก็ยังคงทำเรื่องโอนเงินให้ตามปกติด้วยซ้ำทางบริษัทตัวแทนรับโทรศัพท์ผมหน่อยก็ดีนะฮะเพราะอยากจะเคลียร์ประเด็นนี้ด้วยทนายนั่งอยู่ตรงนี้แล้วเขาจะได้เข้าใจกันเลยว่าตกลงเขาเซ็นอะไรไปแล้วเขายินดีหรือไม่ยินดีหรือเรื่องราวมันเป็นยังไงก็จะได้ยันกันตรงนี้เพราะไม่งั้นนะคุณพูดอย่างหนึ่งทางครอบครัวเขานั่งอยู่ตรงนี้เขาพูดอีกแบบหนึ่งถูกต้องไหมฮะสรุปมันเป็นอย่างนั้นที่เขาพูดหรือเปล่าเขาตักเตือนเราป่ะ มันมีแชทอยู่ที่เขายืนทางทีมงานยืนยันแล้วที่คือบอกแล้วว่าคือเราเขาเรียกว่าอะไรนะทำตามไม่ครบคลิปอะไรอย่างนี้ยืนยันที่คือมันเป็นสัญญาผู้ว่าจ้างใช่ไหมที่บอกว่าจะไม่จ่ายเงินเดือน แต่ทางผู้หญิงอีกทีมงานคนนึงบอกจ่าย30แต่คืออีกคนนึงพิมพ์แบบย้ำมาว่าเหมือนที่พูดว่าจะยืนยันจะไม่จ่ายอย่างเงี้ยค่ะคือก่อนที่จะเป็นภาพเนี้ยค่ะแชทนี้จ่ายเงินเดือนวันที่30นะคะสิ้นเดือนงงอะไรจ๊ะเอาแล้วอีกคนนึงบอกว่าไม่จ่ายใช่มันเป็นแนวที่แบบว่าคือเหมือนเป็นเกี่ยวกับของเขาเรียกว่าอะไรของผู้ว่าจ้างเป็นเรื่องของผู้ว่าจ้างคือเขาจะไม่จ่ายอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าคือเหมือนพิมพ์มาซ้ำๆว่ายืนยันที่จะไม่จ่ายทางผู้ชายพิมพ์มาเขามองว่าเราทำผิดกฎ ใช่มองว่าเรา จะยกเลิกสัญญาเราใช่ โอเคคนนึงบอกไม่จ่ายอย่างนี้ดีกว่าใช่อีกคนนึงบอกว่าจ่ายตกลงคุณบิ๊กว่าไงไอ้เรื่องไก่ทอดกับหมูปิ้งที่พอผมยอมเขาแล้วเขาก็มีเหมือนพิมพ์มาว่าถ้าคุณอยากขายไก่ทอดคุณก็ทำได้นะแต่หมูปิ้งเราจะออกทุนให้ใช่แล้วมาดูกันว่าถ้าไก่ทอดคุณจะขายเราต้องลงทุนเองแล้วมาเทียบกันว่าอันไหนวิวมันจะได้เยอะกว่าเขาพูดอย่างนี้จริงๆผมถึงกล้าอยากที่จะขายไก่ทอดก็คือออกทุนเองแป๊บนึงนะครับพอดีคุณสวัสดีครับ
คุณเรนะฮะนี่นามสมมติใช่ไหมนี่ตัวเราจะให้เปิดโฟนไหมเปิดไม่ได้เปิดให้เปิดไหมไม่เอาคุยกับผมส่วนตัวใช่ไหมโอเคอ่ะคุณเรครับรบกวนนิดนึงครับพอดีจะถามเรื่องของช่องนิดนึงครับของคุณบิ๊กกับคุณสาครับผมประเด็นเรื่องของการเข้าไปควบคุมเรื่องของช่องฮะตกลงมันเป็นยังไงล่ะฮะในเนื้อหาของสัญญาครับอ๋อในสัญญาเขียนอย่างนั้นเลยเหรอครับว่ายกช่องให้เป็นของบริษัทเลยเหรอฮะหลังสัญญายกช่องให้กับผู้ว่าจ้างเหรอฮะก็คือให้เลยใช่ไหมฮะใช่ค่ะอ๋อนั่นหมายความว่าต่อให้ยกเลิกสัญญาไปอะไรยังไงก็ไม่คืนช่องให้ถูกต้องไหมฮะไม่ได้เปิดครับไม่ได้เปิดโฟนครับคุณเรย์ผมไม่ได้เปิดโฟนครับผมคุยกับคุณอยู่ในโทรศัพท์ส่วนตัวครับผมต้องขอความชัดเจนให้ความเป็นธรรมกับบริษัทด้วยไม่งั้นเดี๋ยวบริษัทก็จะโดนมองว่าตกลงมันยังไงกันแน่ข้อเท็จจริงคืออะไรครับก็เลยอยากจะขอความชัดเจนนิดนึงครับฮัลโหลเสียงผมเข้ามาแต่เสียงคุณไม่ได้ออกนะครับหมายความว่าผมไม่มีใครได้ยินเสียงคุณนะยกเว้นผมคนเดียวตอนนี้จ้ะฮัลโหลครับตกลงยังไงเอ่ยคุณเรย์ยังอยู่ไหมครับคุณเรย์ครับโอเคสรุปแล้วในสัญญาเขียนอย่างนั้นใช่ไหมครับว่าจะยกช่องให้เป็นของบริษัทไปก็ไหมครับโอเคก็เท่ากับว่าตอนนี้ช่องเป็นเจ้าของบริษัทไปแล้วบริษัทเป็นเจ้าของช่องไปแล้วใช่ไหมครับโอเคช่องต้องเป็นทรัพย์สินของบริษัทตั้งแต่วันที่เซ็นสัญญาเนาะโอเคนั่นคือเพราะฉะนั้นตรงนี้ในสัญญาคุณไม่แน่ใจว่าคุณเรพอจะถ่ายรูปสัญญามาให้ทางด้านของทีมงานผมได้ไหมครับเพื่อที่จะยืนยันว่ามันมีข้อนั้นอยู่เพราะทางของคู่กรณีเขาไม่มีสัญญาเขาเลยไม่แน่ใจข้อนี้ผมจะได้เคลียร์ทีละประเด็นให้ทางบริษัทไปเลยส่งเข้ามาในอินบ็อกซ์ส่งไม่เถียงได้ไม่เพราะคุณมันอยู่ในสัญญาแล้วใช่ไหมครับคุณเรย์ดีไหมมันจะได้เคลียร์กันไปเลยว่าตกลงมันมีข้อนั้นจริงเขาจะได้ไม่ติดใจเรื่องนี้ครับว่ามีการเซ็นสัญญายกช่องให้เป็นฟอร์มที่ร่างไว้ที่ไม่ใช่น้องเขาเซ็นเหรอครับแล้วไม่ใช่มันต้องมีฉบับที่น้องเซ็นป่ะครับเขาเซ็นป่ะอันนั้นอยู่ในทางกฎหมายงงเลยโอเคมาได้ไงหมายความว่าที่จะส่งมาให้เป็นฟอร์มเฉยๆใช่ไหมครับไม่มีลายเซ็นน้องใช่ไหมครับโอเคทีมงานเดี๋ยวให้เขาส่งมาที่ไหนเอ่ยเราติดต่อกันอยู่แล้วใช่ไหมในอินบ็อกซ์ถูกไม่เถียงไม่มีไลน์เลยเร็วที่สุดคืออินบ็อกซ์ถูกไม่เถียงใน Facebook ใช่ไหมใช่ค่ะสามารถนะครับส่งเข้ามาในอินบ็อกซ์ถูกไม่เถียงใน Facebook นะครับเนาะไอ้ข้อนั้นนะครับโอเคอันนั้นมันจะได้เคลียร์กันไปเลยนะครับในประเด็นนี้นะครับและสรุปนี่คือสัญญานี่คือทางบริษัทเป็นคนยกเลิกน้องใช่ไหมครับโอเคทางบริษัทไม่ได้ยกเลิกสัญญาแล้วพยายามโทรหาน้องหลายสายน้องไม่เพื่อเจรจาแต่น้องไม่รับสายใช่ไหมครับแล้วตอนนี้คือยังไงฮะยังอยากจะคุยกับน้องอยู่หรือเปล่าครับยังอยากจะเจรจาหรือเปล่าครับหรือยังไงครับอะไรนะ
คือให้ตำรวจเจรจาโอเคอันนี้มีการแจ้งความแล้วใช่ไหมครับหรือไงครับแจ้งความแล้วใช่ไหมครับอันนี้สอนอไหนเอ่ยยังไม่บอกใช่ไหมครับโอเคนะครับแล้วสรุปอยากให้ทางบริษัทเองมองว่าอยากจะให้เรื่องมันจบยังไงครับคือจริงๆถ้าไม่ฟ้องร้องแล้วก็เคลียร์กันไปแล้วก็เคลียร์ต่างประเด็นที่ติดใจกันไปจะได้จบหรือยังไงครับอะไรนะโอเคอีก2 วันบริษัทจะออกมาชี้แจงใช่ไหมครับโอเคแล้วดำเนินตามกฎหมายถูกต้องไหมครับก็คือจะดำเนินคดีกับน้อง2 คนนี้ใช่ไหมครับอันนี้คุณเวเทอร์จะอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับโอเคได้ เราไม่มีอะไรจะเสีย แล้ว ว่าไหม น้องโทษนะครับคุณเรผมไม่แน่ใจว่าคุณเรพอเห็นน้อง2 คนในหน้าจอไหมตอนเนี้ยอันนี้ทางบริษัทจะดำเนินกฎหมายกับ2 คนนี้เหรอครับลูกน้อย8 เดือนเขาส่งมาในไลน์หนูหรือเปล่าไลน์กลุ่มแล้วดูเครื่องนี้ดิโอเคขอโทษ โอเคครับแล้ววันที่30นี่ยังจะจ่ายไหมหรือไม่จ่ายแล้วหมายถึงว่าโทษนะน้องได้พูดชื่อบริษัทบ้างไหม มีค่ะคลิปแรกเลยค่ะ โอเคสรุปแล้วก็คือเดือนนี้ก็จะไม่จ่ายตังค์ถูกไหมบริษัทโดนฟ้องเหรอฮะตามนี้โอเคนะครับทีมงานงั้นเดี๋ยวรบกวนช่วยส่งไอตัวสัญญามาหน่อยได้ไหมครับไอที่บอกว่ายึดช่องเป็นเจ้าของช่องครับก็อันนี้ความเป็นธรรมกับบริษัทเนาะนะจ๊ะเพจถกไม่เถียงอินบ็อกซ์ถกไม่เถียงใน Facebook นะครับเดี๋ยวทีมงานแป๊บนึงเดี๋ยวทีมงานสักครู่นะครับขอบคุณมากนะคุณเรย์สักครู่นะครับเดี๋ยวทุกคนสายมาทีมงานโอเคทนายเจมส์ครับก็เท่าที่ข้อมูลมาก็เขาบอกว่าทางนี้ทำให้เขาเสียหายก็เดี๋ยวคงจะต้องไปดูเก็บรายละเอียดตอนนี้ทางบริษัทเขาเก็บรายละเอียดอยู่ก็บอกปล่อยให้น้องพูดไปนะครับอันนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทต่างๆนะครับถ้าเกิดเราเรื่องไม่จริงไปพูดเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราพูดเท็จใส่เขาอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดเราพูดเรื่องจริงมันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในผมเข้าใจว่ามันคือการระบายหรือการเล่าประสบการณ์นะครับในการที่ถูกจ้างงานในลักษณะนี้แล้วเราในมุมมองเรามองว่ามันไม่เป็นธรรมอย่างนี้เนาะแต่ในมุมของเขาที่เขาเป็นผู้ว่าจ้างเนี่ยหรือว่าผมดูอีกแบบหนึ่งลักษณะสัญญาที่เป็นหุ้นส่วนหรือเปล่านี่ก็น่าสนใจนะครับเพราะผมไม่เห็นสัญญาผมก็เลยไม่รู้จะบอกยังไงว่ามันเป็นแบบไหนพี่ไม่เห็นเอกสารก็เลยไม่รู้วิเคราะห์ไม่ออกก็น่าจะเป็น3ทางนี่แหละไม่เป็นสัญญาหุ้นส่วนก็เป็นสัญญาจ้างทำของหรือสัญญาจ้างแรงงานนี้ต้องวิเคราะห์ดูนะครับเพราะทางนี้จะดำเนินการฟ้องกับเขาเปล่าเพราะเขาบอกว่าคุณจะไปฟ้องร้องเขาก่อนอันนี้ไม่ได้จะฟ้องอะไรนะคะ เพราะว่าหนูอ่ะวันนั้นโมโหมากก็คืออยู่ดีช่องเข้าไม่ได้เลยค่ะก็คือตอนแรกตอนเช้าจะไลฟ์ขายเลยค่ะแล้วก็แบบว่าหนูติดต่องานทุกอย่างหมดเลย
ก็คือติดต่อกลับไปหาพวกแบบพี่ๆรับรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะติดต่อกลับไปหมดเลยบอกว่าให้แอดไลน์มาได้ไหมหลังจากนั้นนะคะมันเป็นตรงที่ว่าช่องมันเข้าไม่ได้เลยก็คือเหมือนเห็นหรือเปล่าที่เรารับงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เมื่อกี้เหมือนเห็นมีการขอสัญญาใช่ไหมคะรูปแบบสัญญาหนูขอดูเป็นที่หนูเซ็นไปนะคะเขาบอกว่าไม่สะดวกให้อยู่ในขั้นตอนของกฎหมายมันเริ่มแปลกๆแล้วเพราะว่าอันนี้ไม่รู้เขาบอกเขาจะไปเดินกระบวนการของกฎหมายของเขาเราก็เลยไม่ได้ก้าวไก่เขาก็ไม่เป็นไรเขาไม่ส่งอันนั้นมาให้ในตัวที่เซ็นนะครับเดี๋ยวก็คงถ้าสมมติไปถึงตรงนั้นอ่ะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเขาบอกเขาโทรหาคุณเขาให้ตำรวจโทรหาคุณต้องหลายรอบคุณไม่รับโทรศัพท์โทรมาสายเดียวตำรวจโทรมาสายเดียวแล้วก็เขาโทรมาก็คือเรื่องที่ให้เอาโทรศัพท์ไปคืนโทรศัพท์ใช่ค่ะเป็นโทรศัพท์ที่ให้มาถ่ายคอนเทนต์เลยให้เอามาแบบว่าใช้ทำอะไรก็ถ่ายนั่งทำอะไรอยู่ก็ต้องถ่ายให้มันเป็นคอนเทนต์ให้หมดก็คือเป็นโทรศัพท์บริษัทเขาให้เราไปคืนเขายังครับตอนนี้คืนหมดแล้วค่ะโทรศัพท์ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรiPhone 14อ๋อ iPhone 14ใช่แต่คืนไปหมดแล้วเนาะใช่ไม่ได้มีอะไรค้างๆมีไอพอร์ตหมูปิ้งครับที่ซื้อมาทำคอนเทนต์ก็มีหาเตาถ่านไม่ได้ก็เป็นเตาไฟฟ้าก็ยังอยู่แต่เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าให้เอาไปคืนก็รออยู่ว่าเขาจะเอาคืนหรือจะยังไงผมเข้าใจว่าเดี๋ยวผมจะมีการติดต่อกันหลังจากนี้แล้วเดี๋ยวลองดูว่าจะคุยกันยังไงนะครับคงไม่ต้องถึงขนาดแบบขึ้นศาลฟ้องร้องนี่หรอกนะคือผมอ่านใจของน้องก็คืออยากได้ช่องคืนใช่ไหมตังติดใจไหมอยากได้ช่องคืนไม่ได้ติดใจตรงตังเลยค่ะนี่ไงก็ไม่ติดใจเรื่องตังเขาขอแค่ช่องก็คืนแต่ในขณะเดียวกันน้องก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเขาเป็นฝ่ายลงทุนทำคอนเทนต์ต่างๆเขาจ่ายเงินเนาะเขาก็หวังว่าจะได้ผู้ติดตามจะได้ฐานลูกค้าแล้วก็จะได้ไปทำธุรกิจร่วมกันก็คือมีสปอนเซอร์เข้าก็แบ่งผลประโยชน์กันนั่นคือในความมุ่งหมายของเขาดังนั้นเนี่ยคลิปอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดจากการลงทุนของเขาถ้าคุณอนุญาตให้เขาเอาไปใช้ก็แล้วแต่คุณอนุญาตก็แล้วแต่เขาจะไปเอาทำช่องใหม่อะไรก็ว่าไปแต่ว่าสิทธิ์ที่คุณควรจะได้กลับคืนไปก็คือคุณเป็นคนเปิดช่องแล้วก็คลิปต่างๆที่คุณถ่ายก่อนหน้านั้นนะครับแต่เขาอ้างบอกว่าเป็นการยกช่องให้เป็นทรัพย์สินของบริษัทอันนี้ไม่รู้ว่าตกลงกันยังไงนะอันนี้เดี๋ยวต้องไปดูเพราะเขาบอกว่าสัญญาตัวที่เซ็นเขาไม่ให้แต่เขาจะให้แบบฟอร์มมาทั้งทีมงานกำลังหาอยู่นะครับส่งให้พี่เจมในระหว่างที่พี่เจมดูนะครับคุณทิวลิปเอางี้ก่อนมาตรฐานเรื่องของเอเจนซี่เวลาเขามาจ้างเนี่ยมันมีอยู่แล้วถูกต้องไหมครับการหักเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันหักถึง 80%เหรอมาตรฐานของวงการนี้มันเป็นยังไงคุณทิวลิปพอให้ข้อมูลเราได้ไหมคืออย่างที่บอกว่าทิวลิปอะไม่ได้มีเอเจนซี่ทิวลิปก็เลยไม่รู้ว่าเขาหักกันยังไงแต่ว่าทิวลิปอะก็จะมีเรทในของทิวลิปอยู่แล้วซึ่งทิวลิปก็ต้องได้รับเต็มมันก็ต้องอยู่ที่ว่าเรายินดีกับเรทนี้หรือเปล่าเราถึงจะรับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งน้องเขาก็ยินดีที่เดือนหนึ่งได้ 20,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่คอนเทนต์เนี่ยมันไม่เป็นตัวของตัวเองมันไม่มีความสุขพี่เข้าใจว่าการทำคอนเทนต์การทำอะไรอย่างเงี้ยมันอินเนอร์มันต้องออกมาแล้วเราจะต้องมีความสุขมันจะต้องแบบโชว์ความจริงใจยิ่งคอนเทนต์ของน้องอ่ะมันเป็นคล้ายๆแบบเรียลลิตี้มันซื้อใจคนมันแบบหลายอย่างเนี้ยค่ะก็เลยทำให้น้องอ่ะไม่มีความสุขมันก็เลยเกิดการขัดแย้งกันขึ้นในส่วนของค่าอะไรนะค่าส่วนแบ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ตกลงนะถูกไหมแล้วแต่กันตกลงก็คือเขาได้เท่าไหร่เราไม่ได้สนใจหรอกแต่เราได้เท่านี้เราโอเคแล้วเราพอตรงนี้แล้วเรายอมทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนตัวของทิวลิปนะคะแล้วลักษณะการรีวิวของคุณทิวลิปนี่คือเวลารีวิวของนี่คือมันอยู่ที่ความพอใจของเราใช่ค่ะคืออธิบายขั้นตอนไหนสมมติอาจจะมีผลิตภัณฑ์เขาดูอยู่จะร่วมงานกับคุณทิวลิปนี่เป็นยังไงถ้าสมมติจะมีคนเข้าใช่ไหมคะสมมติจะมีคนเข้าถ้าสมมติจะมีเราทิวลิปก็จะเช็คก่อนแหละว่าคุณภาพของสินค้าเนี่ยเป็นยังไงอันดับแรกทิวลิปจะขอดูว่าเขาจดเอกสารอะไรครบเรียบร้อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทิวลิปก็จะเสนอไปว่าเรททิวลิปเท่านี้นะคะก็คือหักนู่นหักนี่ละเหลือเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าคือเราจะมีเงื่อนไขของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ของอะไรอย่างเงี้ยคุณไปรับมาอีกต่อนึงเนี่ยคุณได้เท่าไหร่เรื่องของคุณแต่ฉันจะเอาเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยคุณจ่ายฉันไหวแล้วคุณก็ไปคุยกับเจ้านายคุณอะไรอย่างเงี้ยบริษัทเอเจนซี่เขาก็จะมีบอร์ดที่คอยตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็รับมาแล้วทีเนี้ยเขาก็จะบอกว่าก็แล้วแต่บางเจ้าค่ะบางเจ้าก็บอกว่าเอาตามสไตล์ช่องได้เลยบางเจ้าก็บอกว่าขอเป็นสคริปต์แบบนี้ได้ไหมขอให้ทางแบบว่าทางช่องเนี่ยเขียนสคริปต์มาให้ได้ไหม
แล้วเขาก็จะส่งเขาเรียกว่าอะไรบีฟงานมาให้ว่าขอให้พูดคำนี้ด้วยขอให้มีโชว์ตรงนี้ด้วย เพราะว่าเขาขายของนะคะคือเขาให้เราโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องพูดสรรพคุณของเขาพูดอะไรของเขาให้มันกระชับรวดเร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โดยส่วนใหญ่ทิวลิปก็จะทำตามสไตล์ของทิวลิปถ้าอะไรที่ทิวลิปทำแล้วไม่มีความสุขทำแล้วมันขัดกับตัวเองแบบขัดจนเกินไปขัดแบบเกิน 80% ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยทิวลิปก็จะไม่ทำเพราะว่าถ้าเราทำแล้วเหมือนเรายอมรับการที่ไม่เป็นตัวของตัวเองไปแล้วอะ เคยแคนเซิลงานไหม เคยค่ะ ที่เวลารับมาแล้วรู้สึกอึดอัดแล้วไม่ใช่แล้ว เคยค่ะก็แคนเซิลแล้วก็โอนเงินคืนอะไรอย่างเงี้ย โอนคืนด้วย ใช่ค่ะ ไม่เอาเลย ไม่เอาเลยค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีช่วงแรกๆทิวลิปก็จะมีแบบเนี่ยค่ะก็มีแบบให้เราสมัครแอปนั่นสมัครแอปนี่อะไรหลาย ๆ อย่างแล้วเนี่ยปรากฏว่าแอปนั้นนะมันไม่ถูกกฎหมายมันไม่ชอบทำมันทำให้สังคมเดือดร้อนแม้กระทั่งตัวเราเนี่ยไม่มีประโยชน์ต่อสังคมเลยอะไรคอนเทนต์ที่มันไม่มีประโยชน์ต่อสังคมเนี่ยพยายามอย่าไปทำแล้วก็พยายามแบบทำให้มันเป็นความจริงมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้ไปต่อแบบยืดยาวถ้าอะไรที่มันแบบถ้าเป็นคอนเทนต์ที่มันไม่จริงอ่ะเราทำได้แค่แป๊บเดียวเหมือนเราขายอะไรนะคะหมูปิ้งแต่เราอยากขายไก่ใช่ไหมเขาก็ให้ทำแค่คอนเทนต์เดียวซึ่งพี่ทิวลิปเข้าใจว่าอันนั้นนะคะมันเป็นคอนเทนต์ซึ่งทางผู้ว่าจ้างอ่ะเขาจัดมาเขาจัดฉากนู่นนี่นั่นก็เรารับเงินเขาแล้วอะเราก็ต้องทำตามที่เขาบอกเรารับเงื่อนไขทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่ามันไม่ตรงใจเราแค่นั้นเองแล้วบางทีการสื่อสารที่เขาบอกว่าเขาจะสร้างอาชีพให้เราอย่างเงี้ยที่น้องพูดอะค่ะเขาอาจจะสร้างอาชีพด้วยกันเนี้ยให้ยูเนี่ยเดือนละ 20,000เนี่ยแหละคือการสร้างอาชีพละ ก็เป็นได้ ก็เป็นไปได้มันคือคำพูดอะค่ะมันพูดให้ดูแบบเอาเงินมาล่อแล้วคราวนี้เสร็จปุ๊บอะมันกลายเป็นว่าพอการกระทำเนี่ยมองต่างกัน มันกระจ่างมันกระจายไปแต่คำพูดมันอยู่แค่เงินอย่างเงี้ยค่ะ โอเคครับขอบคุณครับพี่ทิวลิปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมสัญญาที่เขาส่งมายังไงนะทนายเจมส์จะให้ดูข้อไหนนะ สัญญาอันเนี้ยมันจะเป็นลักษณะของถ้าที่ผมอ่านนะใจความทั้งหมดก็คือจะเป็นลักษณะของการถือครองช่องแทนผู้ว่าจ้างในสัญญาเนี่ยนะในสัญญาเนี่ยเขาบอกว่าคู่สัญญาเนี่ยตกลงยอมรับว่าการเข้าถึงข้อมูลของตตเนี่ยมันเป็นของข้อมูลส่วนบุคคลของน้องจริงแต่ถือเป็นทรัพย์สินของเขาแต่มันแปลกนิดนึงฮะคือถ้าเกิดมันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะของตตที่เปิดร่วมกันหลังจากที่มีสัญญากันแล้วไปเปิดร่วมกันอันนี้ผมไม่เถียงแต่นี่คือมันมีมาก่อนที่จะทำสัญญาถูกไหมครับนะฮะถามก่อนว่าถ้าทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆแล้วไม่ดังสัญญาตรงนี้จะเซ็นกันไหมไม่มีทางนะครับพอคุณเริ่มดังเนี่ยเริ่มเป็นกระแสเขาถึงจับทำสัญญานะครับผมต้องบอกก่อนว่าสัญญาลักษณะนี้เป็นสัญญาที่เมื่อกี้ถ้อยคำสุดท้ายเขาบอกเลยสัญญาฉบับนี้มีข้อความถูกต้องตรงกันเก็บไว้คนละฝ่ายแต่กลับไม่ให้ฝั่งนี้นั่นหมายถึงอะไรผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาถึงไม่ให้ฝั่งคุณนะครับประเด็นก่อนถ้าที่ผมมองคือช่องเนี่ยมันมีการยอมรับเป็นลายลักษณ์อักษรว่าทรัพย์สินถือเป็นของเขาถูกปะอันนี้คุณยอมรับคุณรู้ไหมคุณอ่านหรือเปล่าคุณได้อ่านไหมได้อ่านสัญญาไหมก่อนเซ็น หนูยังจำแบบฟอร์มไม่ได้เลยค่ะ มีกี่แผ่น 3-4 แผ่น 3-4 แผ่น 3-4 หน้าค่ะ เอาละก็ แล้วก็ให้เซ็นทุกหน้าเลยป่ะแบบว่าแบบเหมือนจะเป็นเซ็น เนาะ ยิบ ถ้าเป็นข้อต่อสู้ของฝั่งเขาก็จะสู้ว่าเอ้ย TikTok เนี่ยมันเป็นของเขาเพราะเนี่ยมีสัญญาอยู่ว่าคุณยอมรับนะอันนี้ผมขออนุญาตแนะนำว่ามันคือเขาเรียกว่าเป็นข้อพิพาททางแพ่งเนาะผิดสัญญาทางแพ่งแต่ถ้าเมื่อไหร่ครับขีดเส้นใต้ตัวโตๆนะถ้ามีการทำพฤติการแบบนี้กับช่องอื่นๆคนอื่นๆแล้วยึดช่องของคนอื่นเข้าไปแบบที่ทำกับคุณมันจะแสดงเห็นเจตนาของเขาว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะเข้าทำสัญญามาตั้งแต่ต้นมันเป็นเพียงแค่ขั้นตอนของการเขาจะใช้กลช่อฉนในการให้คุณเข้าทำสัญญาเท่านั้นอันนี้เดี๋ยวต้องไปว่ากันผมไม่รู้มีหรือไม่มีนะอันนี้เล่าให้ฟังว่าสิ่งที่ผมเคยทำคดีมามันเป็นลักษณะแบบนี้ งั้นผมถามนิดนึงสองท่าน สัญญาหน้าตาอย่างนี้เปล่า ขอ
ดูใกล้ๆนะ ตอนเซ็นหน้าตาแบบนี้เปล่าเนี่ยหน้าตาแบบนี้เปล่าจำได้ไหมนี่เพิ่งเซ็นไปไหมหรอ เมื่อต้นเดือนน่ะ หน้าตาแบบนี้ไหมครับ ขอมีอีกไหมคะมันมีหลายหน้า มันมีแค่2 หน้า มันมี 3-4 หน้า ใช่ เอ้า ครับวันนั้นมันมีเยอะกว่านี้ หรอ ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้มันแค่2 หน้า ไอตัวสัญญาที่เขาเอามาให้ดูเนี่ยมันเป็นสัญญาแบบฟอร์มทั่วไป ผมไม่รู้ว่าคุณเซ็นกันนะเซ็นฉบับนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวผมถามว่าคุ้นไหม คุณจำได้หรือเปล่า มันต้องมีหัวบริษัท นี่มันมีหัว แต่ไม่ใช่หัวแบบนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะใช่หัวอย่างนี้แหละค่ะ แต่เนื้อหาใจความมันใช่ไหมเนี่ยประมาณเนี้ย มันสั้นไปไหม มันสั้นไป มันดู เพราะว่าปกติมันในกระดาษอะค่ะแบบว่าประมาณนั้นเลยค่ะ ก็คือเต็มหน้ากระดาษใช่ค่ะ อ๋อเต็มห แบ น้า บ กระ ว่า ดาษ มีเซ็นชื่อข้างบนจริงค่ะ แล้วก็ตรงโหว่นี่น้อยนะคะ แต่ว่าแบบว่านอกนั้นเป็นแบบกฎเขาเรียกว่าอะไรอะคะสัญญา รายละเอียดของสัญญา ระเบียบ ระเบีย ข้ บ อห้ามต่างๆ ใช่ไหม ใช่ ประมาณนั้น ใช่ไหม ใช่ครับมันแบบว่า เมื่อ เยอะ เมื่อกี้ที่ ไม่โล่ง คุณบอก ขนาดเนี้ยพี่แบบว่า ไม่โล่งขนาดนี้ นี่มันโล่งๆใช่ไหมอันนี้มันแค่2 หน้าเนาะ ใช่ เพราะว่าถ้าที่น้องฟังเนี่ยคือเขาจะมีข้อห้ามเยอะมากๆเลยเนะ ใช่ค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ใน2 หน้านี้อะพี่ ใช่ค่ะ แบบว่า กระดาษ3 ใบ 4 ใบ แล้วก็แบบว่าคือมีเขียนชื่อจริง มีหัวบริษัท แล้วก็มีให้เซ็นชื่อ นี่จะทำงานก็จริงแต่ว่า คือมันจะยิบอย่างเงี้ยเลยค่ะคือ แล้วมีข้อมี ยิบ มี เป็น ข้อห้ามอะไรไหม เขียนเป็นกฎทุกข้อเลยค่ะว่าห้ามทำแบบนี้หรือทำแบบนี้จะเป็นของบริษัทหรือว่าบริษัทจะได้80หรือ20อะไรประมาณเนี้ยค่ะ มีรายละเอียดตรงนั้นด้วย ใช่ไหม ใช่ใช่ 80 20 มี ในนี้ไม่มีนะทนายเจมส์ในนี้ไม่มีบอกนะไอ้80 20 ตรงนี้ ไม่มี มันจะเป็นตามรูปเนี้ยค่ะ ในรูปนี้ใช่ไหม แบบว่าคือมันจะ เอา ยาว ขึ้นเต็มหน้าจอได้ไหมครับโทษทีผมมองไม่เห็น เนี่ยค่ะมันจะมี สิทธิ ย่อย หน้าที่ของฝ่ายผู้รับจ้างเนี่ย มันจะมีย่อยแบบ 4.1 4.2 แล้วแบบเต็มหน้ากระดาษเลยค่ะ แบบว่าไม่ได้โล่งให้เขียนข้อมูลอะไรเยอะแบบนั้น โอเครายได้ใช่ไหมเนี่ยรายได้และการชำระเงินนะขอบเขตรายได้ตามสัญญานี่หมายถึงรายได้ทั้งหมดที่ฝ่ายผู้รับจ้างได้รับจากการไลฟ์สดเช่น เงินติปเงินสนับสนุนอะไรก็ว่าไป จะมีรายละเอียดแบบนี้ถูกต้องไหมฮะ ใช่ค่ะ โอเคทีมงานแสดงว่าที่เขาส่งมาก็ไม่น่าจะใช่ตัวที่เขาเซ็นหรือเปล่าเอาเป็นสแตนดาร์ดพี่ว่าเขาจะคุยกับเขาอีกรอบเหมือนเขาก็ไม่ค่อยอยากจะคุยเนาะเหมือนเขาก็อยากจะบอกว่าดำเนินการตามกฎหมายของเขาไปเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้าที่ผมจับใจความคุณเรย์ได้นะด้วยความเคารพคุณเรย์นะแต่ถ้าคุณอยากจะคุยเพิ่มเติมก็ยินดีนะครับอย่างนี้นะฮะตรงไหนอ่านตรงไหนข้อความตรงไหนโอเคอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าผมเอาคำชี้แจงที่ทางด้านของทีมงานคุยกับบริษัทของเขาแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมครับไล่เรียงตามประเด็นตามนี้นะครับสถานะของบริษัทหลายคนสงสัยนะครับเริ่มจากประเด็นสถานะของบริษัททางตัวแทนของบริษัทนะครับชี้แจงว่าที่นี่บริษัทเป็นบริษัทไทยอยู่ภายใต้การดูแลของผู้บริหารชาวจีนเปิดทำการมาเกือบ3 ปีในรูปแบบของอีคอมเมิร์ซนะฮะข้อที่ 1ทีมงานของเราก็สงสัยและถามประเด็นถามแบบตรงๆเลยนะครับบริษัทจะได้อะไรวัตถุประสงค์ของทางธุรกิจคืออะไรของการทำบริษัทตัวแทนบริษัทยอมรับตรงๆว่าตอนนี้บริษัทไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลยไม่ว่าจะเป็นค่าคอมมิชชั่นหรือรายได้จากงานต่างๆเพราะช่องยังไม่สามารถสร้างรายได้และนอกจากนี้บริษัทยังไม่อนุญาตให้รับงานรีวิวสเปซสปะเช่นการปักตะกร้าขายของสกินแคร์อะไรก็แล้วแต่เพราะมองว่าไม่เหมาะและต้องการคุมภาพลักษณ์ของช่องให้คนจดจำในฐานะช่องถ่ายทอดวิถีชีวิตครอบครัวไปก่อนตัวแทนบริษัทอธิบายนะครับบอกว่าเมื่อช่องเติบโตและมีทิศทางที่ชัดเจนแล้วบริษัทตั้งเป้าที่จะรับงานโฆษณาที่ตรงกับคาแรคเตอร์ของครอบครัวยกตัวอย่างเช่นลูกชายอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณานะครับพวกผ้าอ้อมเด็กเนี้ยแพมเพิร์สเด็กหรือให้คุณบิ๊กสามีรับงานรีวิวน้ำมันเครื่องเป็นต้นเมื่อถึงจุดที่มีสปอนเซอร์หรือมีเอเจนซี่เข้ามาจ้างโฆษณาและรีวิวสินค้าตามที่วางแผนเอาไว้เมื่อนั้นเองบริษัทก็จะเริ่มหักส่วนแบ่งรายได้ตามที่ระบุไว้ในสัญญาก็คือ80-20 จุดเริ่มต้นของการร่วมงานนะครับก็เข้าไปร่วมงานกับครอบครัวไรเดอร์ตัวแทนอธิบายว่าเป็นเพราะเห็นใน TikTok นะรู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่สู้ชีวิตจึงอยากจะเข้าไปช่วยต่อยอดสร้างอาชีพและใช้ช่องนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ
โดยในตอนแรกได้เสนอค่าเสียเวลาให้คิวละ 1,000 บาทนะครับส่วนประเด็นสัญญาหักหัวคิว 80% และรายได้ 20,000 บาทต่อเดือนถูกต้องไหมฮะทางบริษัทชี้แจงว่าสัดส่วน 80/20 มีระบุไว้ในสัญญาจริงแต่เป็นข้อตกลงสำหรับอนาคตหากช่องเติบโตจนสามารถรีวิวสินค้าหรือโฆษณาเข้าซึ่งตอนนี้บริษัทยังไม่ได้ผลประโยชน์ใดๆนะฮะจากช่องเขายืนยันอย่างนี้และยังไม่อนุญาตให้รับงานเพราะอยากสร้างภาพจำของช่องให้ชัดเจนก่อนไม่อยากให้ปักตะกร้าขายของมั่วๆสำหรับเงิน 20,000 บาทในสัญญาไม่ได้ระบุตัวเลขนี้ชัดเจนและไม่อยากเรียกว่าเงินเดือนเพราะพวกเขาคือพาร์ทเนอร์ไม่ใช่พนักงานบริษัทแต่มีการตกลงว่าจะจ่ายค่าตอบแทนให้ทุกสิ้นเดือนการบรีฟงานและคลิปดราม่า 11 ล้านวิวนะครับคุณผู้ชมสำหรับประเด็นที่ถูกกล่าวหาว่าบริษัทเข้าไปบงการชีวิตและจัดฉากให้ภรรยารายเดอร์ดูแย่จนทัวร์ลงนั้นตัวแทนบริษัทยืนยันว่าไม่ได้ห้ามไม่ให้ครอบครัววิ่งงาน Grab นะครับแต่บริษัทจะเป็นคนวางเทมเพลตและบรีฟงานให้ครอบครัวถ่ายคลิปส่งมาให้ทางบริษัทเป็นคนตัดต่อทีมงานเราก็ถามต่อว่าตกลงแล้วเอเจนซี่เนี่ยทำให้กี่คลิปกระบวนการเป็นยังไงทางตัวแทนบริษัทบอกว่าบริษัทจะเป็นคนบรีฟงานให้ครอบครัวถ่ายฟุตมาถูกไหมถ่ายฟุตเทจมาแล้วบริษัทจะเป็นคนจัดการตัดต่อให้ทั้งหมดซึ่งที่ผ่านมาทำคลิปหลักไปประมาณ4คลิปสั้นๆที่ซอยย่อยออกมานะอีกไม่เกิน10คลิปโดยคลิปหลักที่ยอดวิวพุ่งกระฉูดทะลุเพดานสุดๆก็คือคลิปดราม่าเฟรนช์ฟรายนะครับที่กวาดไปถึง11 ล้านวิวส่วนคลิปอื่นๆยอดวิวก็ลดหลั่นกันมามีตั้งแต่ 800,000 600,000 300,000 วิวเป็นต้นส่วนคลิปภรรยานอนกินนะเฟรนช์ฟรายที่ยอดทะลุ 11 ล้านวิวนั้นบริษัทยอมรับว่านำเรฟเฟรนซ์มาจากประเทศจีนจริงแต่ได้สอบถามภรรยาแล้วซึ่งตัวภรรยายืนยันว่าพฤติกรรมดังกล่าวเป็นสิ่งที่เธอเคยเป็นจริงๆในอดีตบริษัทจึงนำเรื่องราวในอดีตมาถ่ายทอดเพื่อให้เป็นคอนเทนต์น่าสนใจรวมถึงเรื่องที่ลูกป่วยก็เป็นเรื่องจริงไม่ได้จัดฉากแต่อย่างใดเป็นอย่างนั้นจริงไหม ตอนท้องหรือเปล่า ฮะตอนท้องใช่ค่ะเป็นตอนท้องที่แบบว่าไม่ทำอะไรเลย เดือน ช่วง 2 เดือนแรก ถึง3 เดือนใช่อันนั้นเป็นจริง อาการของคนท้อง โอเคนั่นแหละครับเขาอธิบายมาเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมทนายเจมส์เราคงต้องไปยังไง สงสัยอยู่ 3 ช่วงน้องเปิดช่องเนี่ยประมาณปีไหน หนูอายุ16ค่ะเปิดเอง ใช่ค่ะ พศเลยบอกพศมาพี่ไม่รู้เรา ตอนนี้หนู19อ่ะพี่นับไปพศอะไร 3 ปี 3 ปี 3 ปีเนาะแล้วเขาชวนเราทำช่องเนี่ยเมื่อประมาณปีไหน ชวนทำ บริษัทเนี่ย ปี ทำช่อง ปีนี้ โอเค แล้วเซ็นสัญญากันเมื่อไหร่อีกคันนี้ ต้นเดือนนี้ ต้นเดือนที่ผ่านมา ต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ช่องเขาเปิดมาตั้ง3 ปีแล้วพี่ ก็แสดงว่าคนที่เปิดช่องคือหนู ใช่ ค่ะ เป็นบัญชีหนู ถูก ชื่อหนู ถูก การลงทะเบียนทุกอย่างเป็นหนู ใช่แต่ว่าเขากำลังจะทางฝั่งของอีกฝั่งหนึงเนี่ยเขากำลังจะมัดด้วยสัญญากันด้วยลายลักษณ์อักษรว่าเขาให้เราเนี่ยยอมรับว่าช่องเนี่ยมันคือของเขามันคือทรัพย์สินของเขายอมรับด้วยลายลักษณ์อักษรนี่ไงพี่ เอา ก็นี่ไงพี่ลองดูดิ อ่า คือช่องเนี่ยมีรหัสผ่านมีพาสเวิร์ดของผู้รับจ้างจริง แต่เป็นทรัพย์สินของบริษัท และยินดีถือแทนโดยไม่จ่ายค่าตอบแทนนี่สัญญาเขียนอย่างนั้น แล้วทำยังไงแบบสัญญาแบบนี้ คือ เขาเซ็นไปแล้ว เข้าใจคือจะมาบอกว่าไม่อ่านเนี่ยมันก็ไม่ได้เนาะอันเนี้ยเราต้องตีก่อนว่าสัญญาเนี้ยโทษสัญญาเนี้ยมันชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า อืม ถ้าเกิดมันเป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรม อืม เราก็สามารถที่จะบอกล้างหรือบอกเลิกได้ อืม ถ้าเป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมดูอ่ะมันเป็นพาร์ทเนอร์กันอะไรกันแต่เขาเป็นฝั่งลงทุนคุณเป็นฝั่งได้ผลประโยชน์ถูกปะ อือฮึ แต่ณวันนี้คือเขากำลังจะเอาช่องคุณไปไงประเด็นช่องที่คุณสร้างมาก่อนที่จะมีการ พาร์ทเนอร์ ตกลงเข้าทำสัญญากัน และตกลงเซ็นสัญญาด้วยเซ็นสัญญาก็เพิ่งเกิดถูกไหมฮะผมคำถามที่ผมถามนี่ไงว่าถ้าคลิปคุณไม่แมสคลิปคุณไม่ดัง อืม เขาจะจับเซ็นสัญญาหรือเปล่า อืม ประเด็นนะครับ ก็ต้องว่ากันไป คราวนี้ณวันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือครับว่าช่องไหนเคยโดนแบบนี้บ้าง เขาเคยบอกว่าเขาเคยชนะคดีแบบนี้มาแล้ว ใช่ อันนั้นเขาบอกไงแต่ บอก เราอยากจะรู้ว่าคนอื่นน่ะใครบ้างที่แบบเคยโดนในลักษณะนี้ก็ต้องเอามาดูว่าโดนบริษัทเดียวกันไหมหรือโดนบริษัทอื่นเงี้ยแต่ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง2เคสให้ฟัง ครับ นะครับเคสหนึ่งเป็นเคสของบริษัทที่เปิดขนส่งนะครับก็จะมีค่าคอมมิชชั่นให้30 20 10นะครับ
โอ้30เนี่ยมันต้องลงทุนเยอะเลยพี่มันต้องมีรถมันต้องมีศูนย์กระจายสินค้าใดๆก็ไปลงทุนกู้ยืมเงินมาเปิด ต้องมีรถมีพนักงานอะไรเต็มหมดเลย พอเปิดได้ปุ๊บเขามีแหล่งลูกค้าเยอะเพราะเขาเป็นคนรู้จักคนเยอะ สุดท้ายลดจาก 30 มาเป็น 20 เอาดื้อๆมาเป็น 15 เอาดื้อๆอย่างนั้นทำให้เขาไม่สามารถที่จะได้คอมมิชชั่น 30% ตามที่บอก ครับ แล้วนี่สิ่งที่ก่อขึ้นมาทำไง แต่สิ่งที่เขาได้ไปแล้วคือฐานลูกค้าพี่ เหมือนกันกับแพลตฟอร์มทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ครับ ที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยคุณไปสร้างฐานลูกค้าให้กับเขาเยอะแยะมากมายเลย ถามว่าเขาจำชื่อร้านคุณได้ปะไม่มีทางแต่เขาจำได้แล้วแพลตฟอร์มเนี้ยจำแต่แพลตฟอร์มได้จำชื่อร้านไม่ได้ และห้ามติดต่อกับลูกค้าเองโดยตรง ท้ายที่สุดก็ต้องทำตามกฎที่เขาตั้งขึ้นมา คุณต้องมีแคมเปญนู่นนี่นั่นถามจริงได้กำไรเปล่าพอขาดทุนร้านคุณก็ต้องไป ร้านคุณก็ต้องยกเลิกทำผิดกฎก็ต้องยกเลิก แต่ฐานลูกค้ายังอยู่ครับ คุณทำให้เขาดังเอง โอเค ส่วนเคสนี้เรา เค ไม่ ส รู้ นี้ก็ รอดูกันต่อไป รอดูกันต่อไป อันนี้ขออนุญาตนะครับ มอบของให้ก่อนนะครับนี่นะครับ นายเจมส์ครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตนะครับพี่ทูลิปครับ ข ข อ อ บบ คุ คุณ ณครับ ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงพลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงพลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงพลัสลูเทียและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงพลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณคุณบีไลค์โลโก้ด้วยนะฮะส่งกิฟต์เมมเบอร์ชิพเข้ามานะฮะ20 เมมเบอร์ชิพขอบคุณนะฮะบีไลค์โลโก้คุณบีไลค์โลโก้หายไปนานกลับมาแล้วขอบคุณมากๆนะครับช่องยูทูบนะครับนี่ขอมอบให้ต่อเลยนะครับจากอ้วยอโนสดนะครับขอบคุณครับพี่บิ๊กครับพี่สาครับพี่เจมส์ครับ ขอบคุณ พี่ทิพย์ ครับ ขอบคุณมากครับคุณทิพย์ครับนี่นะฮะคืออ้วยอโนสดครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขาคุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขาคุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับเขาคุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาวครับนี่คือยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาท่าน้ำขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับขอบคุณมากๆครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มอบให้ท่านละ2 ขวดนะครับขอบคุณครับพี่บิ๊กครับพี่สาครับวันนี้นะครับนี่โอ้โหนี่กดดันเครียดซะจนพับกระดาษเลยเหรอใจเย็นลุกใจเย็นลุกนะฮะพี่เจมส์ครับพี่ทิวลิปครับของดีฮะยาท่าน้ำขาวครับ49 บาทฟ้าสีฟ้าตราหารคู่49 บาทเท่านั้นนะครับขอบคุณมากครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายนะครับตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada Tops ออนไลน์และ Macro Pro นะครับมีแบบจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คนะครับและยกลังแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับทิพรสที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ฮะของดีครับทิพรสนะครับอร่อยครบรสครับต่อกันที่ Star Air นะครับเครื่องปรับอากาศคุณภาพของคนไทยที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเรานะครับไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดี่ยวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์ Star Air มีให้เลือกครบทุกแบบตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับดีไซน์ทันสมัยเย็นเร็วนะครับเงียบมั่นใจได้ทั้งความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวแถมช่วยประหยัดพลังงานนะครับสำหรับใครที่กังวลนะเรื่องของค่าไฟช่วงหน้าร้อนไม่ต้องห่วง Star Air มี Air Solar Hybrid นะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดไฟได้ถึง 60% คิดถึง Air ตัวใหม่ต้อง Star Air นะครับสนใจติดต่อได้ที่ Line @official นะครับ Star Air มีตัว E ติดท้ายด้วยนะครับหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศสามารถค้นหาตัวแทนได้ใกล้บ้านท่าน www.starair.com นะครับและวันนี้คุณผู้ชมครับทาง Star Airนะมีกิจกรรมดีๆมาแจกฮะนั่นก็คือเสื้อยืด Limited Edition นะครับเป็น Star Air Limited Edition ให้กับแฟนๆรายการถกไม่เถียงนะครับที่ดูไลฟ์ผ่านช่องทาง Facebook นะฮะคุณผู้ชมครับกติกาง่ายมากเพียงตอบคำถามว่าสำหรับคุณอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของแอร์ยุคใหม่ความเย็นเร็วความเงียบ
การประหยัดพลังงานหรือสุขภาพของคนในบ้านเพราะอะไรด้วยนะครับพิมพ์คำตอบติด hashtag Star Air นะครับอย่าลืมนะมี E ปิดท้ายด้วยนะครับใน Facebook Live ของถกไม่เถียงวันนี้เลยนะฮะคอมเมนต์ไหนประทับใจทีมงานที่สุดรับเสื้อยืด Star Air Limited Edition ไปเลย 1 ตัวนะครับของมีจำนวนจำกัดนี่รูปแบบของเสื้อยืดนะครับคุณผู้ชมเราจะประกาศ 6 ผู้โชคดีในวันที่ 28 ที่จะถึงนี้นะเงื่อนไขการรับรางวัลผู้โชคดีจะต้องแอดไลน์ @Star Air ติดต่อรับเสื้อจากทีมงาน Star Air นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ Star Air ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับเอาโอ้โห อันนี้ผมเป็นซานตาคลอสเลยนะ เป็นซานตาคลอสมอบให้ครับ อันนี้คือรถหนึ่งครับ ขออนุญาตครับ อันนี้เป็นผงปรุงรสนะครับคุณผู้ชมครับ ผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับ มีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับ ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรสไก่ รสหมู รสเนื้อ ต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจครับ ต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับ โปรโมชั่นพิเศษ 1 แถม 1 และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายนะครับ หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market รวมถึง Foodland และซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับรสหนึ่งฮะอันนี้คือของดีจากรสหนึ่งนะครับผงปรุงรสรสหนึ่งครับขอบคุณมากๆเลยนะครับส่วนโครงการดีๆคุณผู้ชมครับอยากจะให้ผู้ประกอบการ SME ของไทยเนี่ยได้เข้าร่วมนะครับสำหรับใครที่กำลังหาช่องทางในการขยายธุรกิจของตัวเองสู่แพลตฟอร์มของออนไลน์นี่คือออนไลน์ของคนไทยล้วนๆเลยนะครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart มีโครงการไทยช่วยไทยที่เปิดโอกาสให้ร้านค้าไทยได้ยกระดับธุรกิจสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบครับพิเศษสุดๆสำหรับร้านค้าที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับสิทธิประโยชน์รวมมูลค่าสูงกว่า 300,000 บาทเลยคูปองสนับสนุน 25,000 คูปองส่วนลดค่าจัดส่ง 5,000 บาทและก็มีการโปรโมทไลฟ์ผ่านไลฟ์คอมเมอร์สร่วมกับ KOL ด้วยนะครับที่สำคัญฮะ 0% นะ GP นี่คนที่อยู่ในวงการนี้จะรู้ดีว่า GP เนี่ยตอนนี้หนักหนาเหลือเกินนะอันนี้ 0% ฮะคุณผู้ชมครับถ้าผู้ประกอบการท่านไหนมีของดีสินค้าเด็ดอยากเพิ่มยอดขายขยายฐานลูกค้าสมัครเข้าร่วมโครงการได้แล้ววันนี้จนถึงวันที่ 27 พฤษภาคมที่ถึงนี้นะครับที่เว็บไซต์ thaichuithai.net ครับรีบสมัครด่วนสิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะครับสแกน QR Code หน้าจอได้เลยครับตอนนี้ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับโครงการดีๆครับจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart ครับขอบคุณมากๆครับเอาสรุปสุดท้ายครับสุดท้ายก็คือก็ต้องไปเสี่ยงฟ้องอย่างเดียวนะเพราะว่าถ้าไปขออย่างเงี้ยเขาไม่ให้นะครับหนทางก็คือบอกเลิกสัญญานะครับบอกเลิกสัญญาแล้วน้องก็ต้องคิดดูว่าสิ่งที่เขาไม่ปฏิบัติตามสัญญาเนี่ยมีอะไรบ้างลิสต์มานะครับแล้วก็บอกเลิกสัญญาเขาเมื่อบอกเลิกสัญญากันแล้วเนี่ยนะครับอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เต็มใจที่จะบอกที่จะเลิกสัญญาเช่นเดียวกันนะเท่าที่ผมฟังนะเพราะเขาอ้างว่าน้องไปบอกเลิกสัญญาเขาก่อนเมื่อต่างฝ่ายต่างสมัครใจเลิกสัญญากันมันต้องกลับคืนสู่ฐานะเดิมครับเท่ากับสัญญาเนี่ยไม่มีอยู่ตั้งแต่ต้นช่องเขาก็ต้องคืนคุณนะคือจะมาบังคับตามสัญญาตัวนี้เขาต้องยึดถือตัวสัญญานี้แน่นอนล่ะครับเพราะคุณจะไปเซ็นให้เขาเองว่าเซ็นยอมรับเองว่าช่องเป็นของเขาครับถูกปะเขาก็ต้องยึดถือสัญญาให้แน่นแหละแต่เมื่อสัญญาเลิกกันเท่ากับสัญญานี้ไม่มีอยู่แล้วเท่ากับสัญญาถูกยกเลิกนะครับก็ต้องลองดูว่าหลักกฎหมายมันก็เป็นอย่างนี้แหละเอาอย่างนี้เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งกังวลมากเกินไป เอานี้ผมยังไม่ได้ถามเลยสิ่งที่คุณอยากได้ทิ้งท้ายหนึ่งอยากได้ตอนนี้อยากได้อะไรมากที่สุดตอนนี้เอาพูดจากใจจริงอยากได้อะไรอยากให้มันจบอยากให้ไปไงคุณพูดเลยฮะเผื่อจริงๆคือผมก็คุยกับเขาบอกจริงๆมันก็ไม่อยากจะให้เป็นถึงเรื่องของการฟ้องร้องกันถ้าสามารถตกลงกันได้คุยกันได้โดยดีใช่ไหมแล้วก็จบก็คือเอาจริงหนูอยากได้ช่องหนูคืนแล้วก็ลบผู้ติดตามทิ้งให้เหลือเท่าเดิมก็ได้ก็คือที่เขาสร้างมามันจะได้จบแล้วก็ลบคลิปที่ทำจบก็คือเอาผู้ติดตามไปเลย30,000 กว่าคนเอาคืนไปเลยก็คือเอาแค่ผู้ติดตามที่หนูสร้างมาแล้วก็ตะกร้าที่หนูปักแค่นั้นเลยค่ะตอนแรกก่อนที่คุณจะร่วมกับเขาผู้ติดตามคุณอยู่เท่าไหร่นะ1,100น่าจะประมาณนี้ค่ะไม่แน่ใจตัวเลขที่ชัดเจนเท่าไหร่คุณจะโดนแย้งเรื่องอะไรรู้ไหมเขาจะอ้างว่าเขาลงทุนกับคุณไปเท่าไหร่นี่คือปัญหาจากที่ผมมีประสบการณ์ในการทำคดีพวกดาราต้นสังกัดต่างๆที่เขามีต้นทุนของเขาก็จะอ้างเรื่องต้นทุนนี่แหละครับปัญหาหมายถึงต้นทุนที่ลงทุนให้เขาลงทุนเขาอ้างว่าเขาลงทุนก็คิมดราม่าที่เขามาทำให้เราจ่ายตังค์ซื้อของซื้ออะไรเนี่ยนี่คือเงินที่เขาลงทุนไปทุกบาททุกสตางค์ที่เขาจ่ายเงินให้คุณนั่นแหละเขาเรียกว่าเงินลงทุน
แต่มันจะหาข้อยุติโดยการที่ไม่จะต้องไปขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยมันคุยกันได้ใช่ไหมครับถ้ามันอยู่ที่ความพึงพอใจ สมมติเรามองว่าช่องนี้มีมูลค่า แล้วก็คุณลงทุนคุณก็ได้ช่องนี้ไปสมมตินะน้องก็ไม่ต้องจ่ายเงินอะไรสักบาทหนึ่งอย่างเงี้ยโอเคไหมหรือผมเสนออีกครั้งหนึ่งก็คือ คุณไปด่าเขาคุณไปว่าเขาคุณโพสต์ขอโทษเขาแล้วก็ลบไอ้ต่างๆลบน้องลงทางช่องทางไหนอะ ช่องใหม่ เอาช่องใหม่ ใช่ น้องก็อาจจะต้องขอโทษขอโพยกันแล้วก็จบกันไปคืนช่องแบบนี้โอเคไหมอย่างเงี้ยครับมันก็มีอยู่ไม่กี่ทางอะครับแล้วส่วนเงินลงทุนอะโหผมบอกได้เลยว่าไปบังคับทางแพ่งอะน้องจะใช่ไหมน้องก็รายได้น้อยอะจะไปบังคับอะไรจากน้องอะนะครับ ลองคุยกับเขาดูไหมยังติดต่อเขาได้ใช่ไหม เขาไม่ติดต่อแล้วก็ไม่ตอบกลับอะไรหนูเลยนะคะ แต่หลัง หนู จาก ถาม นี้ ไปแล้วค่ะว่าสรุปว่าเอายังไงตอนที่วันที่เขาโทรมาเขาอ่านแต่เขาไม่ตอบก็คือไม่มีติดต่อกลับมาหลังจากนั้นเลยห ไม่เป็นไร ถา เดี๋ยวหลังรายการตรงนี้แหละครับพอมันจบไปแล้วเดี๋ยวคุณลองติดต่อกันไปอีกทีนึงนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงเพราะเขาบอกเขาติดต่อคุณแล้วคุณไม่ยอมรับเขาก็แล้วคุณบอกคุณติดต่อไปเขาไม่ยอมรับคุณตกลงไม่รู้ใครไม่ยอมรับใคร แต่ว่าตอนนี้มาตรงนี้ละก็เอาแบบชัดเจนง่าย ๆ ก็คือถ้ามันจบลงคุยกันได้ มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีถูกต้องไหมครับเพราะอย่างของคุณทูลิปเองก็ในอดีตก็เคยมีปัญหามีอะไรนี่แล้วก็คุยกันก็หาทางลงได้ มันต้องไปถึงขึ้นศาลแล้ว ไม่ค่ะ มันเสียเวลา จริงๆก็อยากให้ทางบริษัทอะค่ะคิดว่าน้องก็มีลูกด้วยมีเด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่อยากให้ขึ้นศาลคุยกันง่ายกว่าไหนๆก็เคยร่วมงานกันละก็จบกันด้วยดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ที่ความพึงพอใจว่าจะสรุปหาข้อตกลง ใช่ ยังไงตอน ค่ะ ท้ายแต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะยินดีที่จะคุยกับคุณถ้าคุณลองติดต่อไปก่อนแล้วก็แสดงความจริงใจว่าเราก็อาจจะแบบเข้าใจอะไรผิดแล้วก็ว่ากันเดี๋ยวคุณหาวิธีคุยเอานั่นคือสิ่งที่คุณอยากได้คือช่องคืน follower ที่เขาได้ไปจากตรงเนี้ยเอาไปเลยไม่เป็นไร ใช่ค่ะ ขอกลับมาให้เหมือนเดิม ใช่ เท่านั้นก็โอเคแล้ว ใช่ค่ะ อ่า คือถ้าเงินจะไม่จ่ายก็ไม่ได้มีปัญหา เพราะว่าถ้าจะเป็นในการผิดสัญญาจริง ๆ แต่ว่าช่องหนูสร้างมาเอง อันนี้เป็นสิทธิของหนูด้วยแล้วกันที่แบบว่าสร้างมาเอง3 ปีแล้วก็ปั้นจนช่องมันฟีดจนเขาอยากร่วมงานด้วยอย่างนี้แล้วกันดีกว่าค่ะใช่มันดูน่าสนใจแล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่หนูคิดเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นเขาก็คงไม่อยากแบบว่าร่วมงานกับหนูหรือว่าครอบครัวหนูแน่นอน ในมุมครีเอเตอร์ก็จะมีมุมนี้ด้วยเหมือนกันถูกต้องไหม ค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเรา ก็เราสร้างของเรามาเราก็อยากได้ของเราคืนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เข้าใจ โอเคนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราติดต่อเขาดูเพื่อหาทางออกได้ โอเคไหมมีอะไรอีกไหมที่อยากได้ เราก็ได้ความเป็นเรากลับคืนมา ใช่ได้ความเป็นตัวเองกลับคืน ผมเชื่อว่าตรงนี้ก็น่าจะชัดแล้วนะความเป็นตัวตนของคุณกลับคืนไปแล้วนะคุณ ใช่ ก็มีช่องใหม่คนตามหลายพันคนอยู่ในตอนเนี้ย ใช่ค่ะไวมาก มีคนตาม เกิ ให ด ม่แล้วเหรอคะ ก็โดนแฮ็กก็เกิด ก็เกิด จากศูนย์เลย ใช่ค่ะแต่ว่า โดนแฮ็กเนี่ยช่อง นี้ที่หนูสร้างเองคือเป็นช่องที่เอาไปปักตะกร้าไม่ใช่ไปกดตะกร้าซื้อแพมเพิร์สให้ลูกค่ะ แบบเผื่อได้ส่วนลดก็เลยสมัครผ่านอะไรแอปเชื่อมอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือมันศูนย์ทุกอย่างศูนย์หมด ศูน ค่ะ ย์หมดเลยครับ ศูนย์หมดจนมีพี่ๆที่ติดตามจริง ๆเขารู้จริง ๆ ว่ามันมีไอ้เรื่องอะไรแบบนี้ แล้วก็แบบเปิดโลกให้พี่ๆเขารู้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาได้กลับมาติดตามและสนใจเลยอยากแบบว่าให้ออกมาเป็นอุทาหรณ์และเคสตัวอย่างตรงนี้ แล้วก็หนูต้องขอโทษพี่ๆทุกคนตรงนี้ด้วยนะคะ ที่แบบว่าเล่นกับความรู้สึกกับพี่ๆเนี่ยแบบว่าเรียกความสงสารอะไรเงี้ยค่ะ ก็หนูขอโทษจริง ๆ แต่ว่าเรื่องตรงเนี้ยก็เอาอย่างที่ทุกคนว่าคือมันเรียกความสงสารจริง ๆ แล้วเราก็เห็นแก่เงินมากเกินไปที่ทำให้คลิปออกมาเป็นแบบนั้น และคลิปยอดพุ่งมากค่ะ แต่ว่าหนูก็ได้รับในความเสียหายตรงนั้นเยอะเหมือนกันใช่ คุณบิ๊ก ส่วนเรื่องขอโทษจริง ๆ ผมว่าน่าจะเป็นผมที่ขอโทษทุกคนครับ เพราะว่าแฟนผมโดนดราม่าเขาเสียหายมันเสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้า แล้วมันทำให้ผมดัง อันเนี้ยผมต้องขอโทษทุกคนแล้วก็ขอโทษแฟนผมด้วยจริงครับผมที่มันทำให้ดังหรือคนมองว่าผมเป็นคนดีก็เพราะเขาโดนด่า น้องอายุเท่าไหร่ ผม26 ครับ ชีวิตยังอีกยาวไกลเนาะ ครับ คือผมเป็นพ่อคุณได้เนาะเป็นพ่อคุณทั้งสองคนได้ ครับ คนเราบางทีมัน
มีโอกาสพลาดได้ แล้วผมยอมใจนะที่ออกมาพูดกล้าพูดว่ามันคืออะไร แล้วคุณพูดมาผมยังตกใจเลยกล้าพูดด้วยว่าเพราะเห็นแก่เงิน เห็นแก่ตัวเกินไป ผมว่าแบบนี้ใจว่ะก็คือกล้าทำก็กล้ารับ ครับ ว่าเพราะอะไรยังไง อีกอย่างก็แฟนผมบอกว่าอย่างก็จริงแหละ เราไม่มีอะไรที่จะต้องเสียอีกแล้ว อย่างแฟนผมโดนด่าก็โซเชียลคนไทยนี่ก็ด่าแรงเจ็บมากจริงๆ ก็เหมือนกลายเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีต่อเขาด้วย ในการโดนด่า แต่ก็เอาจริงก็ที่ขอโทษจริงๆ ก็คือผมคนขอโทษ เพราะว่าเขาเสียหายเขาโดนด่า แต่กลับกลายทำให้ผมดังในทางที่ดี เขาดังในทางที่ลบประมาณนี้ครับ ถ้ามองว่าหลอกลวงคนดูจริงๆ ก็น่าจะเป็นผมนี่แหละเพราะว่าเขาเสียหายตรงที่โดนด่าอันนี้คือเรื่องจริง เอาหน่าลูกคุณน่ารักมากเลยเนาะเจ้าบอสเนี่ยน้องบอส8 เดือนน่ารักมาก สู้เพื่ออยากให้เขาได้อยู่กับเรา ผมหรือสายเอง เคยแบบพ่อแม่แยกทางกัน ผมอยู่กับตากับยายเขาอยู่กับย่ากับปู่กับย่าเราไม่อยากให้น้องบอสเป็นแบบนั้นครับก็เลยสู้เพื่อครอบครัวกับคำว่าครอบครัวของเรานี่ใจจริง เอานะ คือพลาดแล้วก็ยอมรับแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็เดินหน้าต่อ ไม่ต้องกังวล ส่วนเรื่องอื่นๆเดี๋ยวพอจบรายการ เดี๋ยวเราหาวิธีคุยกับทาง ผมเชื่อว่าเขาก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำขนาดนั้นหรอกนะบริษัทอะถูกไหมครับคุณจะไปกดไปบี้กับ2 คนที่3โทษทีขออภัยลูกเขาด้วย ลูกอายุ8 เดือนน่ารักมากเลยนะพี่ทูลิปน่ารักมากเลยนะถ้ามันจบลงด้วยดีได้ ผมว่ามันจะยิ่งเป็นบวกกับบริษัท อันนี้คืออาจจะเป็นการสื่อสารที่มันเข้าใจกันผิดคนละมุมมองคนละมุมก็เป็นได้นะผมพูดตรงๆผมต้องบอกว่าให้ความเป็นธรรมกับบริษัทด้วยเราก็อาจจะมองคนละมุมคนละอย่างอันนั้นคือมันผ่านมาแล้วเราแก้ไม่ได้ แต่สิ่งที่เราแก้ได้คือวันนี้แล้วเดินไปข้างหน้านะครับก็หวังว่าทางบริษัทกับคุณก็จะหาทางออกร่วมกันได้นะครับไม่ต้องกังวลทำใจสบายๆแล้วก็มุ่งมั่นในการทำคอนเทนต์ดีๆ มีช่องใหม่แล้วนี่พี่ว่าใช้ช่องใหม่ทำมาหากินได้พี่ว่าสังคมให้อภัยแน่ได้ ก็ไปไลฟ์สด ใช่ ลองดูอันนี้ตอนนี้ขายอะไรขายไก่ใช่ไหม ใช่ เอาโปรโมทขึ้นมาเลยหน่อยนะโปรโมทให้เขาหน่อยมายังไง ไก่ทอดไม้ละ5 บาทนะครับ อันนี้ตั้งใจจริง เพราะตอนที่เขาท้องแก่ใกล้จะคลอดเคยทำขายที่อยู่ไทย เป็นสูตรของย่าสาจริงๆ นี่ที่อยากขายไม้ละ5 บาท เพราะว่าตอนที่อยู่ไทยเราต้องไปซื้อของที่ต่างอำเภอไปกลับก็ประมาณ30 โลต้นทุนมันเยอะมาก แต่เราขายไม้ละ5 บาทที่ต่างจังหวัดได้ ก็เลยมองว่ากรุงเทพโลตัสอยู่ใกล้ๆไปกลับไม่เกิน50 เมตร ก็น่าจะขายไม้ละ5 บาทได้ แล้วอีกอย่างก็ขอบคุณลุงกับป้าที่ให้ขายหน้าร้านช่วงเช้าแบบว่าไม่คิดแบบว่าเพราะว่าเป็นช่วงที่ร้าน ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะขายได้ช่วง6 โมงเช้าถึง9 โมงค่ะเพราะว่าป้าเขาต้องเปิดร้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นร้านซ่อมรถแถวไหนครับ แยกศิวราค่ะพี่ร้านเป็นร้าน ราม ช่าง คำแห รั ง ด รามคำแหง โปรโมทเลยละกัน 39ครับใช่ครับขายหน้าอู่ร้าน ใช่ ช่างรัด แบบว่าเดี๋ยวก็คือมีพี่ๆใน TikTok อะค่ะตามมาดันแบบว่ามารีวิวแบบว่าวันนี้ก็สั่ง30 ไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเอาเองเลย แล้วก็แบบว่าตอนแรกให้ค่าส่งมาแล้วค่ะ แต่ทีนี้เขาบอกไม่เอาคือเขาผ่านมาก็เลยมาเอาเอง พี่คนนี้เขาซัพพอร์ตดีมากเลยค่ะ แล้วก็แบบว่าคือหลายๆคนนะคะซัพพอร์ตแบบว่าดีมากๆที่แบบว่าคือให้ตลอดแบบว่าคือพร้อมที่จะแบบยื่นมือมาซัพพอร์ตตลอดนะคะใช่ พรุ่งนี้ขายไหม ขายครับยังไม่ได้ทำไก่เลยครับ ยังไม่ได้ ซื้อมาแล้ว ทำไก่ แต่ยังไม่ได้ทำเพราะนัก คุณ ข่า รี ว บไป ติดต่อ ทำ มา เดี๋ยวทีมงานเราสั่งเลยแล้วให้ส่งแก๊ปมา โอเคไหมคุณทำกี่ไม้อ่ะ ก็บางทีก็ตามออเดอร์ ใช่ค่ะ แต่ใจจริงจันทร์ถึงศุกร์ก็อยากขายหน้าร้าน เพราะว่า อยากให้พี่ๆเขาได้มาเห็นว่าเรา ใช่ ไม่ใช่คอนเทนต์แล้วนะ มัน ม คือ อง ชีวิต ว่า จริงแล้ว อนาคต ใช่ะ ถ้าเกิดมันไม่เป็นกระแสหรือคนไม่รู้จักเราแล้ว เรายังมี มัน อาชีพนี้ ใช่ยังมีอาชีพนี้เพิ่มมา แบบว่าแบบ คุณ ซัพ มี พ แน อ ว ร์ต คิดที่ดีมีความโอเคแหละไอ้ที่พลาดมาพลาดแล้วก็พลาดไปเนาะใช่ไหม ใช่ ที่ ใช่ พลาดแล้วก็พลาดแล้วลืมมันไป เราไปข้างหน้าเป็นบทเรียนแล้วก็ไปข้างหน้า ครับ นะครับผมเชื่อว่าถ้าคุณมีตั้งใจมีความตั้งใจจริง แล้วคุณยอมรับในความผิดพลาดในสิ่งที่คุณแบบคุณ ครับ
ในมุมนี้ก็แมนพออะที่จะยอมรับว่าผมทำเหมือนหลอกลวงประชาชนใช่ไหมกับเล่นกับเรียนแล้วว่าหลอกลวงเนี่ยเล่นกับความรู้สึกของคน ใช่ค่ะ คุณยอมรับตรงนั้นแล้วก็หวังว่าคงจะเป็นบทเรียน แล้วคุณก็ก้าวข้ามมันไป แล้วก็พัฒนาตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบใช่แล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตกับลูกค้ากับคนนะครับเพราะถ้าคุณทำอย่างนี้ได้ ผมเชื่อว่าน้องบอสต่อไปอนาคตเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ดีมากคนหนึ่ง เพราะว่ามีพ่อแม่ที่พลาดมาแล้วรู้แล้วต้องสอนลูกยังไง เป็นตัวอย่าง ในฐา ที่ นะ ดีของลูก ถูกในฐานะที่เป็นพ่อคนหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็มีพ่อตาก็คือพ่อของจ๋าเองที่สนับสนุนซัพพอร์ต อ่ะ ถึงบางทีเราอาจจะทำหน้าที่สามีที่ดีให้เขาไม่ได้แต่พ่อก็ไม่เคยโทษเรา ไม่เป็นไรคุณ ให้อภัยเราเสมอ เอาเป็นว่าคุณรีบกลับไปหมักไก่แล้วกันพรุ่งนี้มาเดี๋ยวไม่ทันแล้วเนี่ยเดี๋ยวทีมงานคุยกับเขานอกรอบสั่งมานะไม่เป็นไรลูกก็มีกำลังใจเข้ามานะขอให้น้องๆ2 คนเจริญนานๆนะ ไม่เป็นไรลูกเริ่มต้นใหม่นะลูกเพื่อลูกนะ เริ่มต้นใหม่ส่วนเรื่องของบริษัท เดี๋ยวเราว่ากันแยกเป็นเรื่องๆเนาะ ครับ แยกเป็นเรื่องๆเนาะอย่ามาปนกันเดี๋ยวปนกันแล้วมันจะไปต่อไม่ได้ เราแยกกันเป็นเรื่องๆนะเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไป ค่ะ โอเค สู้ครับ สู้นะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ นาเจครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม พี่ดุลินขอบคุณมากครับ ทั้งหมดนี้ก็ถงไม่เถียงครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณคุณบีรัตโอโคด้วยนะครับ ดูเห็นเข้ามานะ membership 60 คนอ่ะ 60 คน ขอบคุณมากครับ คุณบีรัตโอโคแล้วโดเนทมา 200 เท่าไหร่นะ นี่มาจากอาร์เจนตินาเขาอยู่อาร์เจนตินาใช่ป่ะอาร์เจนตินาเปโซ 200 ขอบคุณมากๆครับ คุณบีรัตโอโคหายไปนานนะครับ คิดถึงนะจุ๊บๆสวัสดีนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ